ความรักที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งแต่กลับถูกแม่ของฝ่ายหญิงห้ามเอาไว้ซึ่งเขาก็รับปากแม่ไปเล่นๆว่าจะไม่ยุ่งอีกแล้วก็พยายามนัดเจอฝ่ายหญิงทุกวันเพื่อหวังจะมีอะไรกับเธอให้ได้จนสุดท้ายเขาก็ต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆจนต้องย้ายบ้านหนีกับเรื่องที่มีชื่อว่ารักที่ถูกกีดกันเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณอาร์มซึ่งเป็นเรื่องที่เพื่อนของเขาได้เล่าให้ฟังอีกทีเพื่อนของคุณอาร์มมีชื่อว่าโจ้ก่อนหน้านี้โจ้จะทำงานบริษัทเดียวกันกับคุณอาร์มที่กรุงเทพแต่หลังจากที่โจ้ได้งานใหม่อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีที่เป็นบ้านเกิดของเขาก็ทำให้เขาได้ย้ายไปทำงานที่นั่นและคุณอาร์มกับโจ้ก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยจนมีโอกาสได้เจอกับโจ้ตอนที่โจ้มาเที่ยวเล่นที่กรุงเทพโจ้ได้โทรมาหาคุณอาร์มเพื่อจะชวนไปนั่งทานข้าวคุณอาร์มเลยถามเพื่อนไปว่างานในจังหวัดเพชรบุรีเป็นยังไงบ้างในตอนนั้นโจ้ก็เงียบไปก่อนที่เขาจะบอกว่ากูไม่ได้อยู่ที่เพชรบุรีแล้วกูย้ายมาอยู่ที่ชลบุรีกับแม่เพราะตั้งแต่อาทิตย์แรกที่กูย้ายของไปเพชรบุรีกูก็เจอเรื่องราวแปลกๆจนกูอยู่ไม่ได้พอคุณอาร์มได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มอยากรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นโจเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาขนของเพื่อที่จะย้ายกลับมาที่เพชรบุรีตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเพราะแม่และน้องชายก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังที่ชลบุรีแล้วซึ่งตัวเขาเองก็ดีใจเพราะถ้าอยู่กันเยอะๆก็กลัวจะอึดอัดจนเกินไปลักษณะบ้านของโจจะเป็นตึกอาคารพาณิชย์หลายหลังติดกันซึ่งข้างๆบ้านของเขาก็ยังมีเพื่อนบ้านคนอื่นๆอยู่และโจก็รู้จักกันทุกคนด้วยความที่เขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กตอนที่เขาขนของมาถึงบ้านก็ประมาณ 6 โมงเย็นระหว่างที่ย้ายของเข้าบ้านอยู่ๆเขาก็หันไปเจอกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่บ้านข้างๆกำลังแอบมองเขาอยู่น้องคนนี้ชื่อว่าน้องเกดซึ่งก่อนที่จะไปกรุงเทพโจกับน้องเกดเคยคุยกันอยู่แต่ก็ไม่ได้คุยกันต่อเพราะเขาต้องไปทำงานที่นั่นและโจเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้โจเห็นหน้าน้องเกดเขาก็ยิ้มให้แล้วก็ถามน้องไปว่าเป็นไงบ้างเกดไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนานสบายดีไหมน้องก็ตอบมาว่าสบายดีพี่ตอนนั้นโจคิดในใจว่าไหนๆก็กลับมาเจอน้องแล้วตั้งใจจะถือโอกาสจีบน้องซะเลยเขารีบถามน้องเกดไปทันทีเลยว่าเกดมีแฟนแล้วยังน้องเกดก็หันมายิ้มให้แล้วก็พูดว่ามีแล้วพี่โจถึงกับทำหน้าจ๋อยแต่น้องก็รีบตอบกลับมาอีกว่ามีแล้วก็เลิกไปแล้วพี่เพิ่งเลิกกันไปโจได้ยินแบบนั้นสีหน้าเขาก็เปลี่ยนเป็นดีใจอย่างเห็นได้ชัดเขาพูดแซวน้องไปว่าเพิ่งเลิกกับแฟนใช่ไหมงั้นเดี๋ยวพี่ดามใจให้น้องเกดไม่ได้ตอบอะไรเธอได้แต่ยิ้มเขินๆเขาถามน้องเกดไปว่าอยู่บ้านกับใครน้องก็บอกว่าอยู่คนเดียวคุณโจเลยถามไปว่าแล้วป้านีแม่ของเกดล่ะไม่อยู่ด้วยเหรอแต่ตอนนั้นเกดก็ไม่ได้ตอบอะไรคุณโจคิดว่าป้านีคงออกไปข้างนอกเขาเลยไม่ได้สนใจอะไรโจไม่รอช้าเขารีบชวนน้องเกดไปทานข้าวเพื่อหวังจะชวนน้องคุยต่อแต่เกดก็บอกว่าจะดีเหรอพี่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วนะอยู่ๆพี่มาชวนไปทานข้าวก็เริ่มรู้สึกแปลกๆโจเลยบอกว่าถ้างั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันที่ศาลาในหมู่บ้านก็ได้หมู่บ้านของโจจะมีศาลากลางหมู่บ้านอยู่ศาลาหนึ่งซึ่งข้างๆศาลาก็จะมีต้นมะม่วงใหญ่ๆที่เขาเห็นมาตั้งแต่เด็กคอยปกคลุมตัวศาลาอีกทีโจได้พาน้องเกดไปนั่งคุยที่ศาลาเพราะศาลาก็ไม่ได้ห่างจากบ้านของพวกเขามากนักระหว่างนั้นโจก็พยายามพูดจาหวานล้อน้องเกดเขาพยายามใช้คำพูดคำจาเพื่อที่จะให้น้องยอมเล่นด้วยซึ่งน้องเกดก็ไม่ได้มีท่าทางรังเกียจโจเหมือนน้องเองก็จะชอบโจเหมือนกันทั้งสองคนคุยกันไปได้สักพักจนเวลาเริ่มดึกโจดูเวลาตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าเขาก็ได้เดินไปส่งน้องเกดที่บ้านเพราะกลัวว่าป้านีจะเป็นห่วงจากนั้นเขาก็เข้าบ้านไปทำธุระส่วนตัวอาบน้ำกินข้าวจนเสร็จ
แล้วก็มานั่งเล่นตรงห้องนั่งเล่นที่ชั้น 1โจนั่งดูทีวีไปได้สักพักอยู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านพร้อมกับตะโกนเรียกโจอยู่ด้านนอกไอ้หนูโจได้ยินแบบนั้นก็ออกไปเปิดประตูเห็นว่าเป็นป้านียืนอยู่ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรเขาก็ยกมือไหว้ป้าหันมายิ้มให้แล้วก็ถามเขาว่าเพิ่งกลับมาเหรอลูกโจก็ตอบไปว่าใช่ครับเพิ่งมาถึงเมื่อเย็นแล้วป้าก็ถามสารทุกข์สุขดิบไปเรื่อยเปื่อยจนสักพักป้าก็พูดขึ้นมาว่าไอ้หนูเอ้ยป้ามีเรื่องจะขอเอ็งอย่าไปยุ่งกับไอ้เกดมันเลยนะมันเพิ่งเลิกกับแฟนมามันยังทำใจไม่ได้ป้าไม่อยากให้ลูกป้าเสียใจโจได้ยินแบบนั้นเขาก็รับปากป้าไปส่งๆว่าครับป้านีผมไม่ยุ่งหรอกครับจากนั้นป้านีก็เดินกลับเข้าไปในบ้านซึ่งในใจตอนนั้นโจคิดว่ายังไงเขาก็ต้องจีบน้องเกดให้ได้เขาไม่ยอมล้มเลิกง่ายๆแน่ๆหวังจะหลอกฟันน้องเกดแล้วก็ค่อยเลิกพอเช้าวันนั้นโจก็ตื่นขึ้นมาเพื่อจะเตรียมตัวไปทำงานแต่เช้าพอเปิดประตูออกไปก็เห็นว่าน้องเกดยืนอยู่ที่หน้าบ้านโจเลยยกมือทักทายเกดพร้อมกับบอกว่าเกดเดี๋ยววันนี้พี่เลิกงานเราไปคุยกันที่ศาลาเหมือนเดิมนะน้องเกดก็ยิ้มให้แล้วก็รับปากโจไปหลังจากที่โจเลิกงานเขาก็รีบกลับมาอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเพื่อไปรอน้องเกดที่ศาลาเวลาตอนนั้นก็ประมาณ1 ทุ่มโจนั่งดูดบุหรี่รอน้องเกดไปได้สักพักก็ยังไม่เห็นว่าน้องเกดจะมาสักทีแต่เขาก็ยังนั่งรอจนเวลาผ่านไปเกือบ3 ทุ่มกว่าโจคิดในใจว่าน้องเกดคงไม่มาแล้วเขาตั้งใจจะเดินกลับบ้านแล้วก็ค่อยนัดน้องเกดใหม่อีกทีแต่ระหว่างที่เขากำลังจะลุกออกจากศาลาก็เห็นเป็นเงาดำๆเงาหนึ่งกำลังเดินมาที่ศาลาโจดีใจมากคิดว่าเป็นน้องเกดแต่พอร่างนั้นเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆก็เห็นว่าเป็นป้านีที่เดินตรงมาหาเขาพอมาถึงหน้าโจป้านีก็ไม่รอช้าแกตะคอกด่าโจทันทีกูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับลูกกูเตือนมึงแล้วใช่ไหมทำไมมึงยังจะนัดให้ลูกกูมาเจออีกลูกกูเพิ่งเจ็บมามึงไปยุ่งกับคนอื่นเลยนะอย่ามายุ่งกับลูกกูแล้วอย่าให้กูรู้อีกนะป้าด่าพร้อมกับชี้หน้าโจ้ก่อนที่แกจะเดินกลับไปสีหน้าดูโมโหมากๆโจ้ถึงกับเศร้าหลังจากที่โดนด่าเขาเดินคอตกกลับมาที่บ้านแต่พอถึงบ้านก็ได้ยินเสียงน้องเกดทะเลาะกับแม่เสียงดังอยู่ข้างในเสียงเหมือนน้องเกดกำลังร้องไห้แล้วก็พูดว่าแม่ก็เป็นอย่างนี้กับทุกคนนั่นแหละใครจะยุ่งกับเกดก็ไม่ได้แม่ก็เที่ยวไปมีปัญหากับทุกคนพอโจได้ยินแบบนั้นก็เห็นว่าเรื่องมันเริ่มบานปลายเขาตั้งใจว่าจะไม่ยุ่งกับน้องเกดแล้วเพราะไม่อยากมีปัญหายิ่งเขาเป็นเพื่อนบ้านด้วยพอเช้าวันถัดมาโจกำลังจะเดินทางออกไปทำงานก็เห็นน้องเกดยืนรออยู่ที่หน้าบ้านแต่โจก็พูดไปตรงๆเลยว่าเกดพี่พูดตรงๆนะถ้าคนที่บ้านไม่ชอบพี่ขนาดนี้พี่ไม่ยุ่งกับเกดดีกว่าพอเกดได้ยินแบบนั้นเธอก็ถึงกับร้องไห้แล้วก็พูดว่าเกดรู้อยู่แล้วว่าพี่ต้องพูดแบบนี้พี่รับเกดไม่ได้ใช่ไหมแล้วเธอก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุดตอนนั้นต่างคนต่างก็พูดไม่ออกด้วยความที่โจ้เป็นคนเจ้าชู้เขาก็มีความคิดว่าดูแล้วน้องเกดน่าจะชอบเขามากเหมือนกันถ้าเขาแอบคุยกับน้องเกดไม่ให้ป้านีรู้แล้วก็ไปมีอะไรกับน้องเกดให้ได้หลังจากนั้นถ้าป้านีจับได้ก็ค่อยทิ้งน้องเกดโจเลยพูดกับน้องเกดไปว่าโอเคพี่ไม่เลิกคุยกับเกดแล้วก็ได้ถ้างั้นคืนนี้เดี๋ยวพี่ไปรอที่ศาลาเหมือนเดิมนะน้องเกดก็พงกหัวให้แล้วโจก็ออกไปทำงานพอกลับมาจากทำงานโจก็รีบแต่งตัวแล้วก็ไปรอน้องเกดที่ศาลาเหมือนเดิมแต่รอบนี้โจรอไม่นานน้องเกดก็เดินเข้ามานั่งคุยด้วยโจเปิดประเด็นถามไปก่อนเลยว่าเกดพี่ถามจริงๆนะทำไมป้านีแม่ของเกดถึงโกรธพี่ขนาดนั้นพี่ยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยน้องเกดก็หันมาทำหน้างงๆแล้วก็หันมาบอกโจว่าพ
พี่โจพี่พูดอะไรของพี่แม่เกดตายไปตั้งนานแล้วนะตายมาได้2 เดือนแล้วโจถึงกับตกใจแต่เขาก็ไม่เชื่อคิดว่าเกดน่าจะแค่เล่นมุกใส่เขาแล้วเขาเองก็ไม่ใช่คนกลัวผีโจเถียงกลับไปทันทีเลยว่าพี่ไม่เชื่อถ้าป้านีตายจริงๆแล้วเมื่อคืนตอนที่เกดทะเลาะกับป้านีพี่ก็ได้ยินนะเกดบอกว่าเมื่อคืนเกดกลับมาถึงบ้านก็เข้านอนเลยไม่ได้คุยกับใครถ้าพี่ไม่เชื่อพี่กล้าไปดูที่วัดกับเกดไหมล่ะตอนนั้นด้วยความที่โจเองก็ไม่กลัวเขาเลยบอกน้องเกดไปว่าได้ไปดูกันตอนนี้เลยพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกดจะโกหกพี่ไปถึงไหนพอไปถึงวัดเกดก็เดินนำหน้าโจไปที่เจดีย์สำหรับเก็บอัฐิอันนึงที่อยู่ด้านหลังวัดแต่ด้วยความที่ตอนนั้นมืดมากๆทำให้มองเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเกดไปยืนอยู่ที่ด้านข้างเจดีย์แล้วก็บอกโจว่าเจดีย์นี้เป็นเจดีย์ของแม่เกดถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ก็ลองจุดไฟแช็กแล้วก็ดูรูปภาพหน้าเจดีย์ได้เลยโจหยิบไฟแช็กมาจุดดูเขาถึงกับผงะเพราะรูปนั้นคือรูปป้านีจริงๆชุดในรูปก็เป็นชุดเดียวกันกับที่ป้านีมาหาเขาทั้ง2 วันตอนนี้โจถึงกับช็อกทำอะไรไม่ถูกเขารู้แล้วว่าเขาเจอดีเข้าให้แล้วป้านีน่าจะเป็นห่วงเกดจริงๆถึงได้มาหลอกเขาแบบนี้ก่อนที่เขาจะขอตัวกลับบ้านไปก่อนเพราะเขาเองก็เริ่มกลัวโจกลับมานั่งคิดว่าจะเอายังไงดีจะคุยกับน้องเกดต่อหรือว่าจะเลิกคุยแต่เขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้เพราะเขาเองก็เสียดายจนเช้าวันถัดมาเขากำลังจะออกไปทำงานก็เห็นน้องเกดยืนอยู่เหมือนเดิมแต่เขาก็พยายามจะไม่มองหน้าน้องเกดต่อให้น้องเกดพยายามตะโกนทักทายเป็นแบบนั้นอยู่ประมาณ 2-3 วันแล้ววันไหนที่น้องเกดเข้ามาคุยและโจก็คุยด้วยวิญญาณป้านีก็มักจะเข้าฝันแล้วก็ด่าเขาในฝันทุกครั้งบอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกกูซึ่งตอนแรกโจก็คิดว่าเขาน่าจะคิดมากไปเองแต่พอเป็นแบบนั้นอยู่หลายๆวันเข้าเขาเองก็เริ่มกลัวจนเขาไม่คุยกับน้องเกดอีกโจคิดว่าเขาต้องไปขอขมาป้านีซะหน่อยที่ผิดสัญญากับแกแบบนั้นจนมีวันหนึ่งเป็นวันหยุดของโจเขาก็ได้แวะซื้อกับข้าวของไหว้เอาไปวางไว้ที่หน้าเจดีย์พร้อมกับบอกกล่าวขอขมาป้าผมขอโทษนะครับป้านีผมจะไม่ยุ่งกับเกดอีกแล้วพอขอขมาเสร็จโจก็ได้เดินเข้าไปในวัดเพื่อจะไปหาหลวงพี่ท่านหนึ่งหลวงพี่ท่านนี้เป็นหลวงพี่ที่โจและคุณอาร์มเองก็รู้จักมานานแล้วเพราะท่านบวชมาตั้งแต่เขายังเด็กๆโจตั้งใจจะแวะไปไหว้หลวงพี่สักหน่อยเพราะไม่ได้เจอกันนานพอเจอหน้าหลวงพี่โจก็ถามหลวงพี่ไปก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้างครับหลวงพี่สบายดีไหมครับหลวงพี่ก็บอกว่าสบายดีแล้ววันนี้มาทำอะไรที่วัดโจก็บอกว่ามาไหว้ป้านีครับผมเพิ่งรู้ว่าแกเสียรู้จักกันมาตั้งนานก็เลยแวะมาไหว้เขาไม่กล้าบอกหลวงพี่ว่าเขาเจออะไรมาก่อนหน้านี้หลวงพี่เลยบอกว่าป้านีแกเสียไปตั้งแต่2 เดือนที่แล้วแล้วโจรู้ไหมว่าป้านีแกเสียยังไงตอนนั้นโจเองก็ไม่รู้หลวงพี่เลยบอกว่าป้านีแกผูกคอตายใต้ต้นมะม่วงตรงศาลากลางหมู่บ้านนั่นแหละโจได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับขนลุกไปทั้งตัวโจถามหลวงพี่ไปว่าหลวงพี่ครับทำไมป้านีแกถึงทำแบบนั้นแกไม่รักเกดเหรอครับถ้าแกตายแล้วใครจะอยู่ดูแลเกดก็อยู่บ้านคนเดียวหลวงพี่ก็ถึงกับทำสีหน้างงๆแล้วก็หันมาถามโจว่าใครบอกว่าเกดอยู่บ้านคนเดียวก็ที่ป้านีแกผูกคอตายก็ที่เดียวกันกับที่ไอ้เกดมันผูกคอตายนั่นแหละที่เดียวกันเกดมันผูกคอตายก่อนป้านีอีกโจได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อกหลวงพี่เล่าให้ฟังต่อว่าเกดผูกคอตายก่อนป้านีได้2 เดือนเพราะว่าเกดมันมีแฟนแล้วป้านีก็ห้ามไม่ให้ทั้ง2คบกันจากนั้นเกดมันก็ผูกคอตายประชดป้าหลังจากนั้นป้านีก็ทำใจไม่ได้ก่อนจะผูกคอตายตามตรงที่เดียวกันหลวงพี่ได้พาโจไปที่เจดีย์เก็บกระดูกของป้านีพร้อมกับชี้ไปที่เจดีย์ข้างๆ
โจเห็นแบบนั้นก็ถึงกับเขาอ่อนเพราะรูปที่อยู่ข้างหน้าเจดีย์คือรูปของเกตจริงๆเขาไม่ทันได้สังเกตตอนดูเจดีย์นี้เลยหลังจากวันนั้นโจก็รีบย้ายบ้านแล้วก็ย้ายข้าวของออกไปอยู่ที่ชลบุรีกับพ่อและน้องชายทันทีและบ้านหลังนั้นเขาก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โจได้เล่าให้คุณอามฟังกลุ่มนักท่องเที่ยวที่บังเอิญไปเจอกับอุบัติเหตุรถตกเหวทำให้พวกเขาต้องลงไปช่วยแต่กลับมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มได้ไปเล่นพิเรนกับศพที่ตายทั้งกลมจนทำให้ทริปเที่ยวครั้งนี้กลายเป็นทริปหลอนกับเรื่องที่มีชื่อว่าเฮี้ยนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณแก๊ปเหตุการณ์ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2542ช่วงที่คุณแก๊ปยังเรียนอยู่ปวช.ตอนนั้นคุณแก๊ปเรียนอยู่ที่วิทยาลัยช่างแห่งหนึ่งในกรุงเทพเขามีเพื่อนสนิททั้งหมด4คนและจะมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มที่จะถือว่าเป็นหัวโจกในกลุ่มเลยก็ว่าได้เพื่อนคนนี้ชื่อว่าเคจะเป็นคนใต้ซึ่งคุณแก๊ปจะค่อนข้างสนิทที่สุดเพราะคุณแก๊ปเองก็มาจากทางใต้เหมือนกันเวลาไปไหนมาไหนเคมักจะชอบทำอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยระหว่างที่ปิดเทอมใหญ่เลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะไปกางเต็นท์กันในจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ซึ่งสถานที่ที่พวกเขาจะไปเป็นป่าที่ใหญ่ที่สุดทางโซนภาคใต้คุณแก๊ปได้ชวนแฟนของเขาไปด้วย1คนและเพื่อนผู้ชายอีกคนก็เอาแฟนไปด้วยเหมือนกันทำให้การไปเที่ยวกางเต็นท์ครั้งนี้มีคนไปทั้งหมด6คนพวกเขาคุยกันว่าจะไปกัน4วัน3คืนโดยเริ่มเดินทางกันไปตั้งแต่ช่วงเช้าวันศุกร์และเดินทางกลับบ้านในเช้าวันจันทร์เมื่อถึงวันเดินทางเพื่อนของคุณแก๊ปก็ขับรถกระบะมารับทุกคนเดินทางกันไปจนเวลาผ่านไปเที่ยงกว่าจากระยะทางตอนนี้อีกไม่ถึง30กิโลก็ใกล้จะถึงปลายทางที่พวกเขาต้องขึ้นเรือต่อไปกางเต็นท์ระหว่างที่รถเริ่มขับขึ้นไปบนภูเขาก็ไปเจอกับทางโค้งหนึ่งที่ด้านล่างจะเป็นเหวค่อนข้างลึกพวกเขาเห็นว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในทางข้างหน้าเป็นเหตุรถ2แถวของชาวบ้านที่เอาไว้รับชาวบ้านจากในหมู่บ้านออกมานอกตัวเมืองรถคันนั้นได้พลัดตกไปที่เหวค่อนข้างลึกคุณแก๊ปและเพื่อนเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่กำลังช่วยดูแลกันอยู่ข้างบน2คนและตอนนั้นเพื่อนของคุณแก๊ปเองก็ทำอาชีพเสริมเป็นอาสากู้ภัยอยู่แล้วเขาเลยจอดรถและเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ว่ามีอะไรพอที่จะให้พวกเขาช่วยได้หรือเปล่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าต้องการคนไปช่วยลำเลียงศพที่อยู่ข้างล่างเพราะตอนนี้มีเจ้าหน้าที่อีก2คนกำลังช่วยกันอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ก็เล่าว่ารถได้ตกลงไปข้างล่างความลึกเกือบ30 เมตรมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด7คนและคนบาดเจ็บอีก5คนแต่ตอนนี้คนที่บาดเจ็บได้ขึ้นมาจากเหวกันทั้งหมดแล้วเหลือแค่ผู้เสียชีวิตที่กำลังกู้ศพกันอยู่ด้านล่างพอได้ยินแบบนั้นคุณแก๊ปและเพื่อนอีก3คนก็ลงไปข้างล่างโดยให้แฟนของพวกเขาอีก2คนอยู่ช่วยคนเจ็บข้างบนด้วยความที่เป็นเด็กช่างทำให้พวกเขาไม่กลัวเรื่องพวกนี้อยู่แล้วและคุณแก๊ปเองก็เคยไปช่วยเพื่อนทำงานอาสากู้ภัยมาบ้างพอลงไปข้างล่างก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่ข้างล่างกำลังทำการห่อศพแล้วเอาศพไปใส่บนกระดานเพื่อให้คนข้างบนช่วยดึงส่วนอีกคนกำลังใช้เหล็กงัดรถเพื่อจะกู้ศพที่เหลือออกมาพวกเขาก็รีบเข้าไปช่วยกันระหว่างที่งัดรถออกมาก็ไปเจอกับศพผู้หญิงคนหนึ่งอายุน่าจะ20กว่าเป็นศพตายทั้งกลมดูจากลักษณะแล้วน่าจะใกล้คลอดเพราะท้องค่อนข้างใหญ่ศพนี้นั่งอยู่ที่เบาะหน้าด้วยแรงกระแทกของหน้ารถทำให้คอนโซลพับแล้วเหมือนศพจะโดนคอนโซลกดทับร่างลงไปพอเอาศพผู้หญิงคนนี้ออกมาได้ทุกคนก็เอาศพมาวางเรียงกันไว้บนผ้าขาวแล้วก็ไปช่วยเอาศพอื่นต่อระหว่างที่คุณแก๊ปและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดกำลังไปช่วยยกอีกศพอยู่นั้นอยู่ๆเคก็เกิดเล่นพิเรนในตอนที่ทุกคนไม่ทันได้สังเกต
เคตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ยพวกมึงดูนี่ดิพอทุกคนหันไปตามเสียงพวกเขาถึงกับตกใจเพราะสิ่งที่เคทำอยู่คือเขาเอาเด็กที่อยู่ในท้องศพของผู้หญิงคนนั้นมาชูเล่นแล้วก็พูดขึ้นมาว่าพวกมึงดูดิสงสัยศพจะเละมากเด็กแม่งทะลักออกมาข้างนอกเลยเขาพูดพร้อมกับหัวเราะในขณะที่ทุกคนรวมถึงเจ้าหน้าที่ยืนตกใจกับสิ่งที่เขาทำก่อนที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งจะตะโกนบอกไปว่าเฮ้ยน้องแต่ตอนนั้นเคก็ยังไม่หยุดเขาหันไปถามเจ้าหน้าที่ว่าอะไรพี่เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าน้องรีบวางศพลงเดี๋ยวนี้เลยพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีศพคนตายทั้งกลมการจะเอาศพเด็กออกมาได้จะต้องเป็นคนที่มีวิชาอาคมเท่านั้นถึงจะทำพิธีนี้เขาเลยบอกให้เคขอโทษศพเคถึงกับอารมณ์เสียแล้วก็พูดว่าโถพี่มันจะอะไรขนาดนั้นเลยเหรอผมแค่จะเอาให้พี่ดูตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่เห็นว่าเคคงไม่ฟังเขาเลยตะคอกใส่เล่นอะไรแบบนั้นมันไม่ได้เองไม่รู้เหรอว่าศพตายทั้งกลมเขาห่วงลูกมากเพราะในร่างของเขามันไม่ใช่มีแค่ชีวิตเขาคนเดียวแต่มันมีถึง2 ชีวิตเคเลยยกมือไหว้ศพแล้วก็พูดว่าอ่ะถ้างั้นผมขอโทษก็แล้วกันแต่ดูแล้วเหมือนเคจะแค่พูดให้มันผ่านๆไปหลังจากนั้นทุกคนก็ช่วยพากันนำศพที่เหลือขึ้นมาข้างบนจนครบทุกศพแล้วไม่นานก็มีรถมูลนิธิคันอื่นๆมาช่วยกันคุณแก๊ปเลยเดินทางกันต่อจนไปถึงท่าเรือพวกเขารีบพากันขึ้นเรือเพราะตอนนี้ก็เริ่มค่ำมากแล้วระหว่างที่ไปถึงสถานที่ตั้งแคมป์คุณแก๊ปก็นัดกับคนขับเรือว่าให้มารับพวกเขาอีกทีตอนเช้าวันจันทร์แล้วคุณแก๊ปกับเพื่อนก็พยายามไม่คิดอะไรเรื่องก่อนหน้านี้เพราะพวกเขาก็ตั้งใจจะไปช่วยเหลือศพและผู้บาดเจ็บคงไม่น่าจะมีอะไรก่อนที่แสงจะหมดพวกเขาก็รีบพากันตั้งแคมป์แล้วก็ทำกับข้าวกินกันสนุกสนานพร้อมกับดื่มแอลกอฮอล์กันไปด้วยเต็นท์ที่ถูกกางจะมีทั้งหมด4 หลังหลังแรกจะเป็นเต็นท์ของเคถัดมาจะเป็นเต็นท์ของคุณแก๊ปกับแฟนและอีกเต็นท์ก็เป็นเต็นท์ของเพื่อนคุณแก๊ปและแฟนของเขาส่วนเต็นท์สุดท้ายจะเป็นเต็นท์ของเพื่อนอีกคนที่มาคนเดียวเวลาผ่านไปจนเกือบตี 1ต่างคนต่างก็เริ่มเมาและในตอนนั้นเองคุณแก๊ปก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเหยียบกิ่งไม้อยู่รอบๆตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแต่แล้วก็มีอีกเสียงปนเข้ามากับเสียงกิ่งไม้เขาได้ยินเหมือนเสียงเด็กร้องลอยมาตามลมไกลๆซึ่งเพื่อนเขาเองก็ได้ยินทุกคนมองหน้ากันแล้วแฟนของเพื่อนก็ทักขึ้นมาว่าเธอมันใช่เสียงเด็กหรือเปล่าแต่เพื่อนก็พยายามรีบตอบไปว่าไม่ใช่หรอกอยู่ในป่าจะมีเสียงเด็กได้ยังไงคงเป็นเสียงสัตว์ป่าเพราะสัตว์ป่าส่วนใหญ่มันก็เสียงเหมือนเด็กกันทั้งนั้นแหละคุณแก๊ปมานั่งคิดดูก็น่าจะเป็นแบบที่เพื่อนพูดอาจจะเป็นเสียงพวกลิงเสียงพวกข้างอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยความที่ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปเข้านอนปกติคุณแก๊ปจะเป็นคนนอนหลับง่ายแล้วก็ตื่นง่ายเวลาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเขาก็มักจะตื่นก่อนเพื่อนทุกครั้งแล้วในตอนนั้นเองระหว่างที่คุณแก๊ปนอนหลับไปได้สักพักเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนกิ่งไม้ขยับอีกแล้วครั้งนี้เขาได้ยินชัดมากเป็นเสียงเหมือนคนเดินมาจากไกลๆค่อยๆตรงมาที่กองไฟที่พวกเขาจุดเอาไว้แล้วเสียงนั้นก็เหมือนจะเดินวนไปรอบๆกองไฟตอนแรกคุณแก๊ปคิดว่าคงเป็นเพื่อนของเขาแต่ทำไมถึงมาเดินอะไรดึกๆดื่นๆเสียงเหยียบกิ่งไม้เหยียบใบไม้เหยียบก้อนหินยังคงวนอยู่แบบนั้นสักพักแล้วก็เหมือนว่าเสียงเท้าจะขยับจากหน้ากองไฟไปที่หน้าเต็นท์ของเคแล้วก็เดินวนอยู่รอบๆเต็นท์คุณแก๊ปเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆเขาเลยตะโกนเรียกเพื่อนไอ้เคมึงยังไม่นอนอีกเหรอวะพอพูดจบเสียงเท้าก็เงียบไปแต่ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับคุณแก๊ปเลยคิดว่าไม่น่าจะใช่เค
เพราะถ้าเคไม่ตอบก็แปลว่าเคน่าจะหลับไปแล้วเพราะเคเองก็ดื่มไปค่อนข้างเยอะและสักพักก็มีเสียงเดินดังขึ้นอีกครั้งคุณแก๊ปเริ่มกลัวเขาตัดสินใจยกมือขึ้นมาไหว้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานต่อเจ้าป่าเจ้าเขาถ้าเกิดว่าพวกผมทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปด้วยขออย่าให้มีอะไรมารบกวนพวกผมเลยจากนั้นเสียงก็หายไปอีกครั้งคุณแก๊ปคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรเลยกลับไปนอนเหมือนเดิมจนเวลาผ่านไปถึงช่วงเช้าเหตุการณ์ก็ผ่านไปตามปกติทุกคนพากันไปเที่ยวเล่นที่ถ้ำต่างๆในป่าแล้วก็กลับมาทำกับข้าวกินกันอีกทีช่วงเย็นด้วยความที่เมื่อคืนดื่มมาค่อนข้างหนักวันนี้พวกเขาเลยตั้งใจจะไม่ดื่มกันแล้วก็เข้านอนกันตั้งแต่4 ทุ่มซึ่งระหว่างที่ทุกคนนอนหลับอยู่จู่ๆคุณแก๊ปก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นเวลาตอนนั้นก็ประมาณตี 2คุณแก๊ปบอกว่าเขาได้ยินเสียงร้องมาจากเต็นท์ของเคเป็นเสียงคนร้องสั่นๆอยู่แบบนั้นคุณแก๊ปเลยตะโกนถามเคไปว่าไอ้เคมึงเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับและตอนนั้นแฟนของคุณแก๊ปเองก็ตื่นขึ้นมาดูเหมือนกันเพราะเธอเองก็ได้ยินเสียงร้องยังคงดังอยู่แบบนั้นคุณแก๊ปเองก็เป็นห่วงเพื่อนได้ตัดสินใจรูดเต็นท์ของเขาออกไปดูระหว่างที่เขาเปิดเต็นท์ของเคเพื่อจะดูว่าเพื่อนเขาเป็นอะไรก็เห็นว่าเคนอนขดอยู่ในถุงนอนตัวสั่นๆพร้อมกับเสียงร้องอยู่แบบนั้นคุณเคเลยเอื้อมมือเข้าไปในเต็นท์แล้วก็เขย่าที่ขาเคไอ้เคมึงเป็นอะไรไหมวะแล้วในตอนนั้นเคก็นิ่งไปคุณแก๊ปคิดว่าเพื่อนคงจะละเมอไม่น่าจะมีอะไรเลยโน้มตัวออกมาจากมุ้งกำลังจะรูดเต็นท์ปิดให้เหมือนเดิมพร้อมกับหันหลังไปที่เต็นท์ของตัวเองแล้วในตอนนั้นเองเขาก็ถึงกับสะดุ้งเพราะเคยืนอยู่ข้างหลังคุณแก๊ปเคมองหน้าคุณแก๊ปงงๆแล้วก็ถามเขาว่ามึงมาทำอะไรวะคุณแก๊ปก็บอกว่าก็เมื่อกี้กูเห็นมึงนอนตัวสั่นอยู่ในเต็นท์กูได้ยินเสียงมึงเลยออกมาดูเครีบตอบคุณแก๊ปไปว่าอะไรของมึงเนี่ยกูเพิ่งไปเยี่ยวแล้วก็เพิ่งเดินกลับมาเห็นมึงมามุดอยู่ในเต็นท์กูก็ยืนดูว่ามึงทำอะไรคุณแก๊ปเริ่มสับสนแล้วเมื่อกี้เขาเห็นใครนอนขดอยู่ในเต็นท์เขาเลยตัดสินใจเปิดเต็นท์ดูอีกรอบแล้วเขาก็เห็นเป็นถุงนอนที่ขดอยู่เหมือนตอนแรกแต่รอบนี้ถุงนอนกลับแฟบไม่มีคนอยู่ข้างในแต่เขาจำได้ว่าเมื่อกี้ถุงนอนมันพองเหมือนมีคนอยู่ข้างในจริงๆคุณแก๊ปเลยตอบเคไปว่าสงสัยกูตาฝาดไปเองแล้วเขาก็เดินกลับมาที่เต็นท์ของตัวเองเหมือนเดิมแฟนคุณแก๊ปที่นั่งรออยู่ข้างในก็ถามเขาไปว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่คุณแก๊ปก็พยายามตอบให้แฟนของเขาสบายใจไปว่าไม่มีอะไรหรอกไอ้เคมันคงหนาวมั้งและเหตุการณ์คืนนั้นก็ผ่านไปจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นคุณแก๊ปรีบเดินไปหาเพื่อนอีกคนแล้วก็เล่าเรื่องที่เจอมาให้พวกเขาฟังเพื่อนเขาก็บอกว่ากูก็ได้ยินเหมือนกันแต่กูไม่กล้าทักกูได้ยินเสียงมึงออกไปคุยกับไอ้เคแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรกูว่ามันเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้ววะแต่ตอนนั้นทุกคนก็ทำอะไรไม่ได้ยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่อีกคืนเพราะพวกเขานัดเรือให้มารับในเช้าวันจันทร์เลยต้องฝืนอยู่ที่นี่ต่อพอทุกคนทำธุระส่วนตัวกันเสร็จก็คุยกันว่าเดี๋ยวจะไปเดินดูถ้ำอีกจุดที่ตั้งใจไว้ว่าจะไปดูในวันนี้แต่ก่อนที่ทุกคนจะเดินทางอยู่ๆเคก็บอกว่ากูไม่ไปนะกูง่วงว่ะรู้สึกแปลกๆมึนหัวเพลียๆยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวกูนอนเฝ้าเต็นท์ให้ก็แล้วกันพอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ปล่อยให้เคนอนพักอยู่คนเดียวแล้วก็เดินทางไปที่ถ้ำกัน5 คนจนกว่าจะกลับมาอีกทีก็ช่วงเย็นทุกคนก็มานั่งทำอาหารแล้วก็มาคุยกันตามปกติแต่คุณแก๊ปสังเกตเห็นอาการของเคเปลี่ยนไปเคมีอาการนิ่งๆซึมๆแล้วอยู่ๆเคก็มีอาการสั่นไปทั้งตัวก่อนที่เคจะล้มหงายท้องไปที่พื้นตอนนั้นเพื่อนทุกคนตกใจมากรีบเข้าไปดูเคยังคงนอนสั่นอยู่แบบนั้นคุณแก๊ปคิดว่าเคน่าจะเป็นไข้เพราะเห็นว่าตอนกลางวันอาการเขาไม่ค่อยจะดี
เลยพากันพยุงเคไปที่เต็นท์พร้อมกับห่มผ้าให้ทุกคนพากันออกมาข้างนอกแล้วมานั่งคุยกันเรื่องของเคว่าเคเป็นอะไรกันแน่และตอนนั้นทุกคนลืมเรื่องของผู้หญิงที่ตายทั้งกลมที่เคได้เอาลูกเธอมาเล่นไปแล้วเพราะว่ามัวแต่เป็นห่วงเคเพื่อนคนหนึ่งเลยพูดขึ้นมาว่าหรือว่าไอ้เคมันไปทำอะไรไม่ดีในป่ามาหรือเปล่ามันไปลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่าวะเพราะมันก็เป็นคนปากไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆทุกคนที่นั่งอยู่หน้าเต็นท์ทั้งหมดต่างก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังออกมาจากเต็นท์ของเคเสียงนั้นพูดว่ามึงพรากลูกกูไปมึงเอาลูกกูไปกูก็จะพรากมึงออกมาจากพ่อแม่มึงเหมือนกันทุกคนหันหน้าไปที่เต็นท์ของเคพร้อมกันแล้วตอนนั้นทุกคนต่างก็ตกใจสงสัยว่าใครอยู่ในเต็นท์ของเคต่างคนต่างก็พากันวิ่งไปที่หน้าเต็นท์แล้วก็เปิดเต็นท์ออกแต่กลับมีแต่ความว่างเปล่ามีเพียงเคนอนขดอยู่ในเต็นท์แบบนั้นทุกคนรีบปิดเต็นท์กลับไปเหมือนเดิมแล้วก็ไปรวมตัวกันที่เต็นท์ของคุณแก๊ปพวกเขาเริ่มนึกถึงผู้หญิงที่ตายทั้งกลมว่าคนที่มาทำร้ายเคน่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนนี้แน่ๆแต่จะทำยังไงกันดีโทรศัพท์ก็ไม่มีเพื่อนอีกคนเลยพูดว่ากูว่าพวกเราใจเย็นๆกันก่อนพรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้วเดี๋ยวเรือก็มารับตอนนี้พวกเราก็รีบเข้านอนกันก่อนจะได้เก็บแรงไว้พรุ่งนี้ทุกคนนอนรวมกันอยู่ในเต็นท์จนเผลอหลับไปพอเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็รีบเก็บอุปกรณ์แล้วก็ไปนั่งรอเรืออยู่ที่ท่าเรือตอนแรกเขาบอกคนขับเรือไว้ว่าให้มารับตอน10 โมงแต่ผ่านไปจนถึงเที่ยงเรือก็ยังไม่มารับเคก็เริ่มมีอาการแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆระหว่างที่นั่งรอทุกคนต่างก็กระวนกระวายว่าเมื่อไหร่เรือจะมาถึงสักทีต่างจากเคกลับนิ่งแล้วก็เพ้อพร้อมกับบ่นพึมพำไม่ได้สับบางทีก็หัวเราะแล้วก็ทำท่าทางเหมือนกำลังเล่นอยู่กับเด็กเหตุการณ์เป็นแบบนั้นจนเกือบ6 โมงเย็นก่อนจะมีเรือขับเข้ามาที่ท่าตอนนั้นทุกคนดีใจมากคิดว่าจะได้นอนที่นี่อีกคืนแล้วคนขับเรือบอกว่าตอนนั้นเรือเขามีปัญหาเรือลำอื่นก็ต้องไปส่งทัวร์พอซ่อมเรือเสร็จเขาก็รีบกลับมารับพวกเขาทันทีพอเรือขับมาส่งพวกเขาก็รีบขับรถกลับทันทีตอนแรกคิดว่าจะนอนพักที่ท่าเรืออีกคืนแต่จากอาการของเคตอนนี้ดูแล้วเขาไม่น่าจะไหวคุณแก๊ปกับเพื่อนอีกคนและผู้หญิงจะนั่งด้านหน้าส่วนเคจะนั่งด้านหลังกับเพื่อนอีกคนเวลาตอนนั้นประมาณ20 ทุ่มกว่าพวกเขาขับกลับมายังเส้นทางเดิมซึ่งจะผ่านจุดที่เกิดอุบัติเหตุอีกครั้งเคกับเพื่อนที่นั่งอยู่หลังกระบะเขานั่งหันหน้าไปที่ท้ายรถกระบะพอถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุอยู่ๆก็มีหมอกหนาขึ้นบริเวณนั้นคุณแก๊ปเริ่มกลัวเขาเคยได้ยินมาว่าถ้าวิญญาณตายครบ3 วันวิญญาณจะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองตายคุณแก๊ปพยายามตั้งสติแล้วบอกให้เพื่อนของเขารีบขับฝ่าหมอกออกไปและในตอนที่ขับฝ่าหมอกอยู่ๆก็มีเสียงเพื่อนข้างหลังทั้ง2 คนทุบกระจกหลังรถแล้วก็เอะอะโวยวายอะไรกันเสียงดังฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องพอคุณแก๊ปและคนอื่นๆหันไปมองก็เห็นว่าเสียงนั้นเงียบไปแล้วส่วนเพื่อนทั้ง2 คนก็สลบอยู่ที่ท้ายรถคุณแก๊ปรีบสะกิดเพื่อนที่ขับรถพร้อมกับบอกว่าเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่าวะทำไมมันสลบไปแบบนั้นแต่เพื่อนที่ขับรถเองก็ไม่กล้าจอดรถเขาบอกว่าให้ลงจากตรงนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันพอเลยโค้งลงมาด้านล่างก็เจอกับหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ตรงทางลาดพอดีและมีบ้านหลังหนึ่งเปิดไฟค่อนข้างสว่างคุณแก๊ปเลยบอกเพื่อนไปว่าเดี๋ยวมึงไปที่บ้านหลังนั้นก่อนบ้านที่มีไฟเยอะๆไปจอดรถดูไอ้พวกข้างหลังก่อนว่าพวกมันเป็นอะไรกันแน่พอขับรถไปใกล้ๆก็เห็นว่าบ้านหลังนั้นกำลังจัดงานศพอยู่ยังคงมีพระสวดทำพิธีศพแล้วก็มีชาวบ้านในงานเต็มไปหมดเพื่อนของเขาก็ขับเข้ามาจอดหน้าบ้านชาวบ้านต่างก็รีบมองมาเป็นสายตาเดียวกันก่อนที่ชาวบ้านคนอื่นๆจะเดินเข้ามาดูเพื่อนที่หลังรถชาวบ้านได้ถามคุณแก๊ปว่าเพื่อนของเขาเป็นอะไรเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เขาขับรถผ่านหมอกข้างบนมา
แล้วอยู่ๆเพื่อนก็โวยวายแล้วก็สลบไปไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันและตอนนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันพัดแล้วก็เอายาดมมาให้จนเพื่อนอีกคนตื่นขึ้นมาในขณะที่เคยังคงนอนสลบอยู่คุณแก๊ปรีบหันไปถามเพื่อนว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเพื่อนของเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่ขับรถเข้าไปในหมอกเขาก็มองทางตามปกติจนรถขับฝ่าหมอกออกมาเขามองไปที่ท้ายรถปรากฏว่าเห็นร่างของผู้หญิงที่ตายทั้งกลมลอยผ่านหมอกตรงมาที่ท้ายรถของเขาและเคเลยพากันทุบกระจกรถเพื่อจะบอกให้คนข้างในรีบขับรถไปเร็วๆหน่อยแต่พวกเขาก็สลบไปตอนไหนไม่รู้ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นได้ยินก็หันมาบอกพวกคุณแก๊ปว่าไปไหว้ข้างในก่อนลูกเขาก็หันไปถามว่าไหว้อะไรครับชาวบ้านก็ชี้ไปที่รูปหน้าศพทุกคนถึงกับขนลุกเพราะรูปหน้าศพคือรูปของผู้หญิงที่ตายทั้งกลมทุกคนเลยเดินเข้าไปในบ้านเพื่อจะไปไหว้ขอขมาโดยทิ้งให้เคนอนอยู่ที่ท้ายรถคนเดียวแต่ด้วยความที่บ้านค่อนข้างเล็กเขาเลยเดินเข้าไปไหว้ได้ทีละคนเพื่อนคุณแก๊ปและแฟนของเขาได้เข้าไปไหว้จนเสร็จคุณแก๊ปได้เข้าไปไหว้เป็นคนสุดท้ายระหว่างที่เขากำลังจะไหว้เขาก็พูดว่าพวกผมขอขมาในทุกๆสิ่งที่พวกผมและเพื่อนๆได้ทำลงไปและเขาก็ก้มลงกราบศพในตอนที่เขากำลังจะเงยหน้าขึ้นสายตาก็มองลอดไปที่ใต้โต๊ะสำหรับตั้งศพเขาถึงกับตกใจเพราะเขาเห็นวิญญาณผู้หญิงตายทั้งกลมคนนั้นกำลังยืนอยู่สวมชุดคลุมท้องสีขาวลายดอกไม้สีฟ้าที่ชุดเต็มไปด้วยคราบเลือดเขาจำได้ดีว่าเป็นชุดของเธอแน่ๆธูปที่คุณแก๊ปถือมาถึงกับหลุดออกจากมือเพื่อนเขาเห็นแบบนั้นก็รีบถามว่าแก๊ปมึงเป็นอะไรหรือเปล่าแต่คุณแก๊ปก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วเขาก็รีบหยิบธูปไปปักที่กระถางธูปก่อนจะเดินออกมาหน้าห้องและในตอนนั้นพระก็สวดเสร็จพอดีมีหลวงตาท่านหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าโยมทั้งหมดมานี่เดี๋ยวหลวงตาพรมน้ำมนต์ให้พวกคุณแก๊ปและเพื่อนก็เดินไปหาหลวงตากันทั้ง5 คนระหว่างที่หลวงตาได้พรมน้ำมนต์ท่านก็พูดขึ้นมาว่าไม่ได้มากันแค่นี้นี่อีกคนอยู่ที่ไหนพอได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็พาหลวงตาไปหาเคที่อยู่หลังรถหลวงตายืนมองเคอยู่สักพักท่านก็พูดขึ้นมาว่าบอกให้โยมคนนี้ทำบุญเยอะๆนะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาจะเก็บบุญไปใช้ในภายภาคหน้าจากนั้นหลวงตาก็หันกลับไปโดยไม่ได้รดน้ำมนต์ให้เคเลยทุกคนเดินทางกลับมาในตัวเมืองแล้วก็พาเคไปส่งที่โรงพยาบาลระหว่างที่ตรวจร่างกายพยาบาลก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมากแค่พักผ่อนน้อยแล้วตอนนั้นทุกคนต่างก็สบายใจแล้วก็พากันเดินทางกลับกรุงเทพในขณะที่เคได้แยกตัวกลับไปบ้านทางใต้และเขาจะขึ้นมาหาทุกคนอีกทีในช่วงเปิดเทอมระหว่างนั้นเพื่อนคนอื่นๆก็โทรไปเล่นกับเคตลอดทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นปกติจนมาถึงวันเปิดเทอมระหว่างที่เคกำลังจะขึ้นรถทัวร์กลับกรุงเทพตอนนั้นเคมาคนเดียวก่อนที่รถจะออกเคได้เข้าไปในตู้โทรศัพท์แล้วก็โทรไปบอกแม่เขาว่าเขากำลังจะเดินทางแล้วในตอนนั้นเองระหว่างที่คุณเคคุยสายกับแม่อยู่จู่ๆก็มีวัยรุ่น2 คนขับมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าตู้โทรศัพท์แล้วก็ยิงไปที่เคหลายนัดจนเขาเสียชีวิตคาที่ในขณะที่สายแม่ของเขายังคงค้างอยู่ซึ่งสาเหตุที่วัยรุ่น2 คนนั้นยิงเขาได้บอกตำรวจว่าเขาตั้งใจจะยิงคู่อริคนแต่ยิงผิดตัวหลังจากที่ทุกคนได้ยินข่าวของเคต่างคนต่างก็เสียใจกันมากคุณแก๊ปถึงกับนึกถึงคำที่วิญญาณผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นมาเลยว่ามึงพรากลูกกูไปกูก็จะพรากมึงมาจากพ่อแม่มึงเหมือนกันและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณแก๊ปได้เล่าให้ฟังเรื่องราวของรถมือ 2ที่ถูกซื้อมาใช้ในบริษัทแห่งหนึ่งก่อนที่จะมีเหตุการณ์ที่เจ้าของบริษัทต้องเอารถคันนี้มาใช้และรถมือ 2คันนี้เองที่ทำให้เขาและครอบครัวต้องพบเจอกับเหตุการณ์หลอนๆกลางถนนจนเกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอดกับเรื่องที่มีชื่อว่ามือ 2จองเวร
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโจ้คุณโจ้เปิดธุรกิจเกี่ยวกับการขายสินค้าอยู่ในจังหวัดชลบุรีทำให้ในบริษัทเขาจะมีเซลล์หลายคนเพื่อจะต้องไปเสนอสินค้าให้กับลูกค้าและลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดด้วยความที่ต้องเดินทางไกลเลยต้องใช้รถยนต์ซึ่งบริษัทคุณโจ้ตอนนั้นก็มีรถยนต์ไม่พอใช้คุณโจ้เลยคุยกับหัวหน้าช่างคนหนึ่งชื่อว่าช่างชัยเพื่อบอกให้ช่างชัยช่วยไปดูรถมือสองให้หน่อยจะได้เอามาให้เซลล์ขับไปหาลูกค้าได้สะดวกพอลุงชัยรับเรื่องเวลาก็ผ่านไปประมาณ1 อาทิตย์ช่างชัยก็โทรมาหาคุณโจ้แล้วก็พูดกับคุณโจ้ว่าเฮียครับผมไปเจอรถอยู่เต็นท์หนึ่งในกรุงเทพเป็นรถยุโรปเจ้าของรถไม่ค่อยได้ขับเลขไมล์แค่ 4-5 พันเองซึ่งพอได้ยินราคาจากช่างชัยเขาก็รู้สึกว่ารถคันนี้ค่อนข้างถูกเลยตัดสินใจให้ช่างชัยประสานงานกับจัดซื้อเพื่อซื้อรถคันนี้มาได้เลยหลังจากนั้นทางจัดซื้อก็ติดต่อจนได้รถคันนี้มาใช้ในบริษัทสภาพรถค่อนข้างใหม่มากระหว่างนั้นเซลล์ก็ใช้รถคันนี้ขับไปหาลูกค้าตามปกติส่วนคุณโจเองก็มีรถส่วนตัวใช้อยู่แล้วทำให้เขาไม่ได้ยุ่งกับรถคันนี้จนเวลาผ่านไปประมาณ3 เดือนมีอยู่วันหนึ่งช่วงนั้นเป็นเดือนตุลาคมเพื่อนของคุณโจโทรมาเชิญให้เขาไปร่วมงานแต่งในจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่คุณโจสนิทมากๆก่อนจะเดินทาง1 วันรถส่วนตัวของคุณโจที่เขาใช้อยู่เป็นประจำเกิดพังขึ้นมาคุณโจเลยคุยกับแฟนว่าจะเอายังไงกันดีเพราะถ้าซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่ทันพรุ่งนี้แน่ๆและในตอนนั้นคุณโจก็คิดอะไรได้บางอย่างเขานึกถึงรถมือสองของบริษัทเลยตั้งใจว่าจะเอารถคันนั้นมาใช้ก่อนเพราะช่วงนั้นทางเซลล์ก็ไม่ค่อยมีงานออกไปหาลูกค้าพอดีพอตกลงได้แบบนั้นคุณโจก็เข้าไปเอารถจากบริษัทมาจอดไว้ที่บ้านเตรียมที่จะเดินทางไปในช่วงพรุ่งนี้เช้าเพราะเขาเองก็ไม่ค่อยชินเส้นทางปกติจะไปต่างจังหวัดทีไรก็มักจะให้พนักงานเป็นคนขับให้ตลอดพอถึงเช้าวันเดินทางปรากฏว่าคุณโจติดงานเช้ากว่าจะได้ออกอีกทีก็เกือบบ่าย3 โมงในตอนที่เขาเดินทางก็เป็นช่วงฤดูฝนด้วยในรถของคุณโจจะมีภรรยาของเขานั่งด้านหน้ากับลูกชาย1 คนและด้านหลังก็จะมีลูกคนเล็กที่นั่งอยู่บนคาร์ซีทอีกคนหนึ่งส่วนตัวคุณโจจะเป็นคนขับรถพอออกมาจากชลบุรีจนมาถึงโคราชแถวๆปากช่องข้างทางก็มีคนงานกำลังทำถนนอยู่หลายคนทำให้รถค่อนข้างติดมากๆเวลาผ่านไปจนเกือบ4 ทุ่มรถของคุณโจก็ยังขยับไปไม่ถึงไหนเขากลัวว่าถ้าเป็นแบบนี้คงจะไปงานแต่งเพื่อนไม่ทันช่วงเช้าแน่ๆเลยตัดสินใจโทรหาช่างชัยเพราะว่าช่างชัยเป็นคนจังหวัดโคราชน่าจะชินเส้นทางแถวนี้ดีพอช่างชัยรับสายเขาก็บอกคุณโจว่าเลยจุดที่คุณโจขับมาประมาณ5 กิโลจะมีทางแยกด้านหน้าขวามือไปบุรีรัมย์ทางซ้ายมือไปชัยภูมิและเขาก็บอกให้เลี้ยวซ้ายไปทางชัยภูมิเพราะเส้นทางนั้นรถจะไม่ติดแล้วค่อยลัดไปทางหนองบัวลำพูคุณโจเลยตัดสินใจขับรถไปตามเส้นทางที่ช่างชัยบอกพอขับไปถึงจังหวัดชัยภูมิตอนนี้เขาไม่รู้แล้วว่าไปเส้นทางไหนต่อเลยโทรหาช่างชัยอีกรอบช่างชัยก็บอกว่าถ้าถึงชัยภูมิแล้วให้ขับไปที่อำเภอแก้งค้อพอถึงแก้งค้อก็จะเจอกับแยกไฟแดงให้เลี้ยวขวาและทะลุเข้าไปที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นจากนั้นก็ลัดเข้าไปที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูตรงเส้นทางนั้นได้เลยตอนนี้คุณโจเริ่มรู้เส้นทางคร่าวๆและเขาก็ขับไปตามเส้นทางนั้นระหว่างทางก็จะมีฝนตกตลอดเส้นทางบางจุดก็ตกหนักบางจุดก็ตกเบาพอขับมาถึงอำเภอแก้งค้อฝนจากที่ตกเบาๆหยุดกลับตกแรงขึ้นถนนรอบๆก็ค่อนข้างมืดจากที่เขารีบๆก็ต้องขับรถให้ช้าลงและระหว่างทางที่เจอไฟแดงเขาก็เลี้ยวขวาไปเส้นทางลัดตามที่ลุงชัยบอกแต่พอขับมาได้ประมาณ5 กิโลปรากฏว่ารอบๆจากที่มีไฟริมถนนเป็นระยะตอนนี้กลับมืดสนิท
บ้านคนก็แทบจะไม่มีแค่ทุ่งนาอยู่รอบๆถนนก็เป็นแค่ถนน2 เลนที่พอขับสวนกันได้แล้วก็มีหลุมมีบ่อเต็มไปหมดคุณโจ้จะเป็นคนชอบฟังเรื่องผีอยู่แล้วทำให้ตลอดเส้นทางเขาจะเปิดเรื่องผีฟังไปตลอดเส้นทางตอนที่เขาขับแล้วพอขับไปได้สักพักก็เหมือนว่าถนนจะเริ่มดีขึ้นแต่รอบๆก็ยังคงมืดอยู่เส้นทางยังคงเปลี่ยวแฟนของคุณโจ้ที่อุ้มลูกอยู่เหมือนจะเริ่มกลัวกับบรรยากาศรอบๆเธอหันมาบอกคุณโจ้ว่าเธอปิดเรื่องผีได้ไหมรู้สึกกลัวยังไงก็ไม่รู้พอคุณโจ้ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบปิดทำให้ตอนนี้ด้านในรถจะมีแค่เสียงฝนเท่านั้นเขาขับไปได้สักพักอยู่ๆแฟนของคุณโจ้ก็มาสะกิดแขนเขาแล้วก็พูดว่าเธอเห็นอะไรไหมแฟนของคุณโจ้พยายามสะกิดให้คุณโจ้มองไปที่ด้านซ้ายของกระจกแต่ด้วยความที่ฝนมันตกหนักและด้านหน้าก็มีหลุมเกือบตลอดทางเขาเลยไม่ได้สนใจแล้วก็บอกแฟนเขาไปว่าเธอเห็นอะไรก็อยากทักได้ไหมตอนกลางคืนโบราณเขาถือฟังเรื่องผีบ่อยๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเขาพยายามพูดติดตลกไปแต่แฟนของเขาก็กลับเงียบเธอไม่ได้พูดอะไรตอบกลับคุณโจ้ก็หันไปมองด้านหน้ารถต่อและตอนนั้นในความมืดเขาก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างด้านหน้าถนนพอเขาขับไปใกล้ๆก็เห็นว่ามียายแก่ๆคนหนึ่งกำลังปั่นจักรยานอยู่ข้างถนนแล้วก็มีเด็กผู้ชายประมาณ4 ขวบซ้อนท้ายยิ่งรถใกล้ขึ้นเรื่อยๆก็ยิ่งเห็นจักรยานคันนั้นได้ชัดเจนขึ้นลักษณะคุณยายคนนั้นสวมหมวกไหมพรมและสวมผ้าถุงสีดำเสื้อก็เป็นเสื้อสีดำแขนยาวคุณโจก็คิดในใจฝนตกหนักขนาดนี้ทำไมยังจะพาหลานมาปั่นจักรยานดึกๆดื่นๆแต่ดูแล้วยายน่าจะรีบปั่นกลับบ้านเขาเลยไม่ได้สนใจอะไรก่อนจะขับรถเลยจักรยานคันนั้นไปพอขับไปอีกสักพักแฟนคุณโจก็มาสะกิดแขนเขาอีกคุณโจเริ่มรำคาญเขาหันไปบอกแฟนว่าเธอจะสะกิดอะไรนักหนาเราขับรถอยู่นะทางก็ไม่ค่อยจะชินเดี๋ยวก็เกิดอุบัติเหตุหรอกแต่แฟนเขาตอนนี้ก็ทำสีหน้ากลัวแล้วก็พูดว่าเธอเห็นไหมพอคุณโจ้ได้ยินแบบนั้นเขาก็ไปมองที่ด้านซ้ายของรถปรากฏว่าตอนนี้เขาเห็นยายกับหลานคนเดิมกำลังปั่นจักรยานอยู่ด้านหน้าเขาคุณโจ้ถึงกับขนลุกไปทั้งตัวเพราะก่อนหน้านี้เขาก็เพิ่งขับผ่านมาเป็นไปไม่ได้แน่ๆที่ยายจะขับเลยหน้าเขาพยายามตั้งสติแล้วก็ขับรถไปต่อด้วยความที่ฝนตกค่อนข้างหนักคุณโจ้เลยขับความเร็วแค่70-75ไม่กล้าขับเร็วไปกว่านี้เพราะหลุมก็ค่อนข้างเยอะแล้วเวลาผ่านไปไม่ถึง5 นาทีเขาก็เจอยายกับหลานกำลังปั่นจักรยานอยู่อีกเป็นครั้งที่3คุณโจ้พยายามไม่มองจนเจออีกครั้งที่4และครั้งที่5ใจของเขาเริ่มหล่นไปอยู่ตะตุ่มเพราะจากที่เขาฟังเรื่องผีมาหลายๆเรื่องก็มีเรื่องแบบนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันพอเขาขับผ่านไปอีก5 นาทีรอบนี้แฟนของคุณโจ้สะกิดเขาแรงมากเธอกอดลูกชายที่นั่งอยู่ข้างหน้าแน่นแล้วก็พูดกับคุณโจ้ว่าเธอแล้วจู่ๆเธอก็กรีดร้องออกมาเสียงดังพร้อมกับบอกคุณโจ้ว่าเธอไปเร็วคุณโจ้เองก็ตกใจว่าแฟนของเขาเป็นอะไรแต่แฟนเขาก็ไม่พูดเธอพูดอยู่คำเดียวว่าเธอรีบไปคุณโจ้เลยบอกว่าเธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยลูกคนเล็กที่นั่งอยู่ข้างหลังได้ยินเสียงแม่กรีดร้องก็ตื่นขึ้นมาร้องไห้งอแงตอนนี้ในรถมีทั้งเสียงเด็กและเสียงของแฟนคุณโจ้กำลังร้องไห้อยู่พอเขาหันไปมองก็เห็นแฟนเขาตัวสั่นนั่งกอดลูกชายอยู่แบบนั้นไม่ยอมเงยหน้าไปมองข้างหน้าพูดแต่คำว่าขับไปเร็วๆรีบขับไปเร็วๆแต่คุณโจ้เองก็ขับเร็วไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะเขารู้อยู่ว่าถ้าขับเร็วกว่านี้มันอันตรายแน่ๆหลังจากที่แฟนคุณโจ้พูดจบอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกระดิ่งรถจักรยานดังขึ้นตอนนั้นคุณโจ้ตกใจมากจากตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ของเขา
แต่พอเขาหยิบมือถือขึ้นมาดูปรากฏว่าไม่ใช่และเสียงกระดิ่งรถจักรยานก็ยังคงดังขึ้นอยู่แบบนั้นคุณโจ้พยายามมองหาต้นเหตุของเสียงเขามองกระจกทั้งซ้ายและขวาก็ไม่เจออะไรแต่เสียงกระดิ่งก็ยังไม่หยุดตอนนั้นแฟนคุณโจ้เหมือนว่าเธอจะไม่สนใจอะไรแล้วเธอก้มหัวกอดลูกชายตัวสั่นไม่ยอมหันไปมองข้างหน้าแล้วเสียงกระดิ่งก็เงียบหายไปคุณโจ้พยายามตั้งสติแล้วก็ขับรถต่อแล้วในตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงกระดิ่งดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเสียงเหมือนคนขยับกระจกรถขึ้นคุณโจ้รีบหันไปดูทางกระจกซ้ายเขาถึงกับช็อกเขาเห็นเป็นคุณยายแก่ๆชุดดำคนก่อนหน้านี้เอาหน้ามาแนบกระจกแล้วก็แลบลิ้นมาติดกับกระจกพร้อมกับดันกระจกขึ้นลงไปมาทำให้กระจกรถขยับตามลิ้นของยายในขณะที่ยายยังคงปั่นจักรยานอยู่พอยายเห็นว่าคุณโจ้มองแกก็ค่อยๆฉีกยิ้มให้เขาตกใจมากด้วยความที่ก่อนหน้านี้เขาขับรถเกียร์กระปุกแต่ตอนนี้เขากำลังขับรถเกียร์ออโต้อยู่เขาไม่ทันได้คิดเลยผลักกระปุกเกียร์ไปด้านหน้าจนรถถูกเบรกกระทันหันล้อรถได้ถูกลากมาจนรถหยุดนิ่งแล้วยายก็ปั่นจักรยานเลยหน้ารถของคุณโจ้ไปพร้อมกับเสียงกระดิ่งจักรยานจากนั้นยายก็ปั่นหายไปในความมืดคุณโจ้ตกใจมากเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นมันคืออะไรเขาพยายามรวบรวมสติแล้วก็ขับรถให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเพราะเขาเองก็กลัวแล้วก็เป็นห่วงลูกกับแฟนที่นั่งมาด้วยและตั้งแต่เกิดมาเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนพอขับไปสักพักไม่ถึง5 นาทีเขาก็ได้ยินเสียงกระดิ่งจักรยานดังขึ้นอีกครั้งและเหมือนเดิมเสียงกระดิ่งดังมาพร้อมกับกระจกที่ถูกขยับรอบนี้เขากลัวมากใจเขาสั่นไปหมดเขาค่อยๆหันไปมองและเขาก็เห็นยายคนเดิมเอาหน้ามาแนบกระจกแล้วก็ยิ้มให้รอบนี้เขาถึงกับสติหลุดรีบเหยียบคันเร่งให้เร็วที่สุดจนเขาไม่ทันได้สังเกตว่าด้านหน้าเป็นทางโค้งหักศอกเขาบังคับรถไม่อยู่จนรถเสียหลักพุ่งชนกับกำแพงในความชุลมุนตอนนั้นเขาจำได้แค่ว่าแอร์แบ็กกระแทกใส่หน้าอกของเขาแล้วพอรถคว่ำเขาก็ยังคงตั้งสติได้รีบหันไปดูลูกกับแฟนเห็นว่าแฟนกับลูกของเขาได้ไปกระแทกกับคอนโซลหน้าเขาพยายามจะลุกขึ้นไปช่วยแต่เขาเองก็จุกจนไม่สามารถลุกออกไปได้แฟนคุณโจ้เหมือนจะยังมีสติเธอค่อยๆหันไปหาคุณโจ้แล้วก็ถามเขาว่าเธอเป็นอะไรไหมแล้วเธอก็รีบหันไปหาลูกพร้อมกับพูดว่าลูกเราเป็นอะไรไหมในตอนนั้นเองก็มีพระรูปหนึ่งวิ่งเข้ามาดูแล้วก็ตะโกนว่ารถชนกำแพงวัดหลวงพี่รีบเข้ามาเปิดประตูพร้อมกับพยุงคุณโจ้ให้ออกมาจากรถแล้วก็อุ้มลูกของคุณโจ้ออกมาก่อนจะมีชาวบ้านคนอื่นๆได้ยินเสียงแล้วก็เข้ามาช่วยประคองแฟนของคุณโจ้เข้าไปพักข้างในวัดจากนั้นชาวบ้านก็เอายาดมแล้วก็เอายาหม่องให้พวกเขาเพื่อให้พวกเขาตั้งสติโชคยังดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมากมีแค่รอยฟกช้ำจากการกระแทกนิดหน่อยแล้วเวลาผ่านไปประมาณ20 นาทีก็มีรถกู้ภัยขับมารับพวกเขาและครอบครัวที่โรงพยาบาลเพื่อไปตรวจร่างกายด้วยความที่ลูกชายเขาเองก็ช้ำค่อนข้างเยอะทำให้พวกเขาทั้งหมดต้องนอนพักอยู่ในโรงพยาบาลไปก่อนส่วนลูกคนเล็กอีกคนก็เกิดอาการปอดติดเชื้อเพราะด้วยความที่เด็กยังเล็กภูมิคุ้มกันไม่ค่อยจะดีพอโดนฝนก็ทำให้ติดเชื้อได้ง่ายหลังจากนั้นตอนเช้าก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาถามอาการของคุณโจ้และตำรวจก็ได้บอกว่ารถของเขาได้ถูกลากไปที่สถานีตำรวจแล้วจากนั้นตำรวจก็สอบปากคำคุณโจ้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนตำรวจถามคุณโจ้ว่าเมื่อคืนได้ดื่มแอลกอฮอล์มาหรือเปล่ามีอาการง่วงแล้วหลับในบ้างไหมแต่คุณโจ้ก็บอกว่าเขาไม่ได้หลับในและก็ไม่ได้ดื่มก่อนขับรถมาด้วยระหว่างที่สอบปากคำอยู่ๆก็มีตำรวจอีกคนเดินเข้ามาในกระดาษเป็นเอกสารที่เหมือนจะเป็นเลขตัวถังของคุณโจ้ตำรวจทั้ง2 คนยืนคุยกันอยู่สักพักก่อนที่ตำรวจอีกคนจะเดินมาหาคุณโจ้แล้วก็พูดว่ารถคันนี้เป็นของญาติของคุณหรือเปล่าครับคุณโจ้ก็บอกว่าไม่ใช่ครับรถคันนี้เป็นรถมือ2ผมซื้อมาในนามบริษัท
แล้วตำรวจก็พูดว่าถ้างั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณติดต่อกับบริษัทประกันของคุณเองก็แล้วกันคุณโจ้ก็งงๆกับอาการของตำรวจแต่ผ่านไปสักพักก็มีประกันของคุณโจ้เข้ามาหาซึ่งบริษัทนี้คุณโจ้ทำประกันให้รถในบริษัททุกคันทางประกันก็ถามคุณโจ้ว่าพี่เอารถคันนี้มาจากที่ไหนครับคุณโจ้เลยบอกว่าไปได้มาจากเต็นท์รถเต็นท์หนึ่งในกรุงเทพแล้วประกันก็บอกเขาว่าพี่ครับรถคันนี้ที่พี่ซื้อต่อมาเคยประสบอุบัติเหตุเมื่อเดือนที่แล้วคุณโจ้ถึงกับตกใจแล้วก็บอกว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรทำไมไม่เห็นมีใครแจ้งผมซึ่งตอนนั้นคุณโจ้เองก็ไม่ได้ให้ทางฝ่ายจัดซื้อเช็คประวัติรถคันนี้ด้วยเพราะเห็นว่ารถยังใหม่ประกันเล่าให้ฟังว่ารถคันนี้เจ้าของรถคันเก่าคือน้องชายของเจ้าของเต็นท์ที่คุณโจ้ไปซื้อมาเขาใช้รถคันนี้ไปต่างจังหวัดค่อนข้างบ่อยและก็ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำจนวันเกิดเหตุเขาขับผ่านเส้นทางนี้ประมาณบ่ายสองแล้วเหมือนจะมีคนโทรเข้ามาทำให้เขาไม่ได้ตั้งใจมองทางข้างหน้าก่อนรถจะไปชนกับยายหลานคู่หนึ่งที่ปั่นจักรยานอยู่ข้างทางซึ่งทั้งสองคนก็บาดเจ็บหนักมากจนมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคุณโจ้ถึงกับทำอะไรไม่ถูกเพราะยายหลานที่ประกันพูดถึงเหมือนสิ่งที่เขาเห็นก่อนเกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้คุณโจ้หยิบมือถือโทรไปหาช่างชัยทันทีพร้อมกับต่อว่าช่างชัยทำไมไม่เช็คประวัติรถให้ดีๆว่ารถไปชนอะไรมาบ้างแต่ช่างชัยก็บอกว่าเขาเห็นสภาพรถก็ไม่ได้มีรอยชนอะไรมีแค่ไฟหน้าที่ถูกเปลี่ยนคิดว่ารถไปชนแค่เสาหรืออะไรมาแล้วเต็นท์ก็เปลี่ยนไฟให้ใหม่ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปพ่อของแฟนคุณโจ้ก็ได้โทรมาต่อว่าเขาว่าทำไมพาลูกพาหลานของแกมาเจออะไรแบบนี้แต่พอคุณโจ้เล่าเรื่องทั้งหมดให้แกฟังพ่อตาเลยขอให้เขาพาไปยังวัดที่เกิดเหตุหน่อยพอไปถึงก็เข้าไปถามพระในวัดว่าแถวนี้เคยมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าอุบัติเหตุที่รถคันนั้นชนยายหลานคือจุดก่อนที่เป็นทางโค้งหักศอกที่คุณโจ้ขับชนกำแพงพอดีซึ่งพอได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับขนลุกเพราะมันเป็นเรื่องบังเอิญมากๆเหมือนว่าวิญญาณของยายหลานคู่นั้นจะเห็นรถคันที่เคยชนพวกเขาแล้วก็เข้ามาหลอกคุณโจ้ได้ถามแฟนเขาว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุแฟนเขาเป็นอะไรทำไมถึงกรีดร้องแล้วก็ก้มกอดลูกอยู่แบบนั้นแฟนเขาก็เล่าว่าตอนที่เธอกรีดร้องเธอเห็นเด็กคนหนึ่งวิ่งมาอยู่ข้างๆกระจกซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่ๆที่เด็กเล็กๆจะวิ่งมาเทียบกับรถยนต์ได้แล้วพอเด็กคนนั้นวิ่งเลยหน้ารถไปหน้าของเด็กคนนั้นก็หันมาที่เธอแต่หันมาแค่หัวในขณะที่ตัวยังวิ่งนำหน้ารถไปเธอเห็นแบบนั้นก็ตกใจจนกรีดร้องออกมาแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นคุณโจ้ก็ต้องยอมขายรถคันนั้นทิ้งไปเลยในราคาที่ถูกมากๆแต่เขาก็ต้องยอมเพราะกลัวว่าจะเจอเหตุการณ์หลอนๆแบบนี้อีกและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณโจ้ได้เล่าให้ฟังเรื่องเล่าของเพื่อนคนหนึ่งที่บังเอิญเกิดมาหน้าตาดูแก่กว่าวัยและสีหน้าก็ค่อนข้างดุทำให้เจ้าของร้านที่เขาเข้าไปทำงานได้ให้เขาขึ้นไปทำงานที่ชั้น2คนเดียวและที่แปลกไปกว่านั้นคือไม่มีใครขึ้นมาดูเขาเลยว่าเขาทำงานไปได้ถึงไหนก่อนที่เขาจะรู้ว่าชั้น2ที่เขาอยู่ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวกับเรื่องที่มีชื่อว่าชั้น2เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณทีซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนของคุณทีเล่าให้ฟังอีกทีเพื่อนของเขามีชื่อว่าเบิ้มเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อ8 ปีก่อนตอนนั้นเบิ้มได้เรียนอยู่ในวิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาตอนนั้นเบิ้มอายุประมาณ18 ปีแต่ด้วยอะไรสักอย่างทำให้ดูภายนอกเบิ้มจะมีหน้าตาเหมือนกับคนอายุเกือบ30ทั้งตัวใหญ่ผิวดำและใบหน้าก็ค่อนข้างดุซึ่งคุณทีเองก็ค่อนข้างสนิทกับเบิ้มเขารู้ดีว่าเบิ้มจะมีจิตใจค่อนข้างดีตรงกันข้ามกับหน้าตาของเขาตอนนั้นเบิ้มเรียนอยู่ปวสปี2ซึ่งทางวิทยาลัยจะมีกิจกรรมจัดค่อนข้างบ่อย
แล้วเงินที่เบิ้มได้มาโรงเรียนก็ค่อนข้างน้อยไม่พอที่จะจ่ายค่ากิจกรรมในแต่ละเดือนและเขาเองก็ไม่อยากขอเงินพ่อแม่เพิ่มด้วยความที่ครอบครัวเขาก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมากมายเบิ้มเลยตัดสินใจหางานพาร์ทไทม์ทำหลังจากเลิกเรียนจนได้ไปเจอกับงานหนึ่งเป็นร้านขายหนังสือและอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆที่อยู่ใกล้กับวิทยาลัยทางเจ้าของร้านได้ให้เบิ้มทำงานตั้งแต่4 โมงเย็นถึง2 ทุ่มวันจันทร์ถึงวันศุกร์เพราะวันเสาร์อาทิตย์ทางร้านจะหยุดร้านหนังสือที่นี่จะอยู่ในตึกอาคารพาณิชย์3 ชั้นชั้นล่างสุดจะถูกจัดวางเป็นหน้าร้านส่วนชั้น2จะเป็นพื้นที่สำหรับเก็บสินค้าและชั้น3ก็เป็นห้องพักของเจ้าของเบิ้มจะมีหน้าที่เช็คสต็อกของหน้าร้านและคอยแนะนำลูกค้าที่เดินหาสินค้าไม่เจอเบิ้มทำงานไปได้ประมาณ4 วันทางเจ้าของร้านก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเบิ้มเป็นคนที่ขยันแต่ในทุกๆครั้งที่ลูกค้ามาซื้อของแล้วก็หาของไม่เจอมักจะไม่กล้าเดินไปถามเบิ้มด้วยความที่ลูกค้าที่เข้าร้านนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นนักศึกษาผู้หญิงแล้วเบิ้มเองก็หน้าตาค่อนข้างจะดุเจ้าของร้านเลยคิดว่าลูกค้าคงจะกลัวเบิ้มหลังจากที่เบิ้มเริ่มทำงานได้วันที่5เจ๊เลยเดินเข้าไปคุยกับเบิ้มเลยว่าเบิ้มเจ๊จะให้เบิ้มทำงานอยู่ที่ชั้น2เบิ้มโอเคไหมด้วยความที่เบิ้มเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากเลยถามเจ๊ไปว่าแล้วผมต้องทำอะไรบ้างครับเจ๊ก็บอกว่าข้างบนมันไม่ค่อยมีงานอะไรมากไม่ต้องต้อนรับลูกค้าแค่เอาพลาสติกมาห่อหนังสือติดป้ายราคาแล้วก็ห่อเซ็ตเครื่องเขียนเบิ้มเลยบอกเจ๊ไปว่าได้ครับเจ๊วันถัดมาก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่นุกเดินเข้ามาหาเบิ้มแล้วก็บอกให้เบิ้มเดินตามเขาไปเดี๋ยวเขาจะพาขึ้นไปชั้น2แล้วจะบอกว่าต้องทำอะไรบ้างซึ่งทางขึ้นชั้น2พี่นุกบอกว่าจะมีอยู่2 ทางแรกจะเป็นบันไดวนเดินขึ้นไปแต่ว่าตรงนี้จะไม่ค่อยมีคนมาใช้กันเพราะมีประตูบานเหล็กบานใหญ่ปิดล็อกชั้น2เอาไว้อยู่ไม่ค่อยมีใครเข้าไปเปิดส่วนใหญ่จะเดินไปอีกทางซึ่งก็คือลิฟต์สำหรับส่งของขนาดกว้างประมาณ 2x2 เมตรและลิฟต์ตัวนี้จะไม่เหมือนลิฟต์ที่เราเห็นทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าด้วยความที่เป็นลิฟต์ส่งของหน้าลิฟต์จะมีแค่ประตูเหล็กที่ดึงเปิดออกไปมาซ้ายขวาแล้วหน้าลิฟต์ก็จะถูกเปิดโล่งๆแค่นั้นแต่ตัวลิฟต์เองก็ค่อนข้างเก่าอยู่เหมือนกันทำให้การรอลิฟต์แต่ละทีจะใช้เวลาเกือบ2 นาทีแต่ทุกคนก็มักจะเลือกไปเส้นทางนี้กันเพราะยังไงก็ประหยัดเวลาได้มากกว่าและประตูเหล็กที่อยู่ตรงทางขึ้นบันไดสนิมก็ค่อนข้างเยอะจะเปิดแต่ละทีก็ค่อนข้างยากพี่นุกพาเบิ้มเดินขึ้นไปชั้น2แล้วก็เริ่มสอนงานเบิ้มเขาบอกว่าให้เบิ้มเอาถุงมาห่อใส่หนังสือเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกค้าเปิดอ่านแล้วก็ติดป้ายราคาห่อเซ็ตเครื่องเขียนพวกปากกาดินสอยางลบเพื่อขายเป็นชุดๆพอพี่นุกบอกหน้าที่จนเสร็จเขาก็หันมาบอกเบิ้มว่าชั้นบนก็มีของที่ต้องทำประมาณนี้แหละทำไปเรื่อยๆของมีค่อนข้างเยอะเดี๋ยวพี่ลงไปข้างล่างก่อนเบิ้มถึงกับหันไปพูดว่าอ้าวแล้วพี่ไม่อยู่ทำงานกับผมข้างบนเหรอพี่นุกก็บอกว่าพี่เบื่องานชั้น2แล้วอยากจะไปอยู่ข้างล่างบ้างแล้วพี่นุกก็กดลิฟต์ลงไปข้างล่างทันทีเบิ้มพยายามมองไปรอบๆห้องเห็นว่าที่นี่มีอุปกรณ์เครื่องเขียนหนังสือวางอยู่เต็มไปหมดมีแค่พื้นที่หน้าลิฟต์เล็กๆเอาไว้นั่งทำงานส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นพื้นที่เก็บอุปกรณ์กิฟต์ช็อปแล้วก็มีชั้นวางของกั้นเอาไว้แบ่งเป็นโซนๆซึ่งถ้าจะมองข้ามไปอีกฝั่งต้องเดินอ้อมไปถึงจะมองเห็นเบิ้มเริ่มหยิบของมาห่อแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปจนถึงเวลาเลิกงานเหตุการณ์ก็ผ่านไปตามปกติเบิ้มทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไป3 วันเบิ้มเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่ามีบางสิ่งบางอย่างแปลกๆพอทุกครั้งที่เขาทำงานจะไม่ค่อยมีคนมาตรวจงานหรือมาดูเลยว่าเขาทำงานไปถึงไหนแล้วเขาแอบอู้งานบ้างหรือเปล่าแต่เขาก็คิดในใจว่าที่หน้าร้านด้านล่างค่อนข้างยุ่งเพราะช่วงที่เขามาทำพาร์ทไทม์จะเป็นช่วงที่คนอื่นๆเลิกเรียนกันแล้วโดยเด็กส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่กันแ
แต่ที่แปลกไปกว่านั้นคือทุกครั้งที่มีคนมาหยิบของไปเติมสต็อกไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กหรือว่าของชิ้นใหญ่เช่นกล่องดินสอแค่ชิ้นเดียวจะต้องมีคนขึ้นลิฟต์มากัน2 คนทุกครั้งทั้งที่ขนาดสินค้าก็ไม่ได้ใหญ่มากเบิ้มพยายามไม่สนใจอะไรจนหลังจากทำงานไปได้อาทิตย์กว่าๆเบิ้มเริ่มรู้สึกเบื่อกับงานข้างบนเพราะไม่มีใครมาคุยเป็นเพื่อนเขานั่งแพ็คสินค้าอยู่คนเดียวเบิ้มเลยตัดสินใจหยิบมือถือมาเปิดเพลงระหว่างไปทำงานบ้างหรือบางทีเบิ้มก็มาเปิดดูหนังไปบ้างเพื่อไม่ให้ตัวเองหลับและหลังจากที่เขาทำแบบนี้มาเรื่อยๆเขาเริ่มเห็นว่าไม่มีใครขึ้นมาดูเขาที่ชั้น2จริงๆทำให้พฤติกรรมของเบิ้มเองก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจากที่เปิดเพลงแล้วก็ทำงานไปด้วยเริ่มจะหยุดทำงานแล้วก็หยิบมือถือมาดูหนังบางทีเบิ้มก็เอามือถือมาเล่นเกมบ้างหรือหนักสุดเขาก็ได้เผลอนอนหลับในเวลางานเพราะเบิ้มรู้ดีว่าจุดที่เขาอยู่คือหน้าลิฟต์ถ้ามีคนขึ้นลิฟต์มายังไงเขาก็ต้องได้ยินเสียงแล้วก็ตื่นก่อนแน่ๆส่วนทางขึ้นบันไดก็คงไม่มีใครขึ้นมาตรงนั้นเขาเลยอู้งานได้สบายๆจนมีอยู่วันหนึ่งเบิ้มก็ได้ทำงานไปด้วยอู้งานไปด้วยเหมือนเดิมจนเขาเริ่มรู้สึกขี้เกียจดูเวลาตอนนี้ก็1 ทุ่มกว่าๆอีก1 ชั่วโมงเขาจะเลิกงานเขาเลยหยิบมือถือมาเล่นเกมเพื่อรอเวลาเลิกแล้วระหว่างที่เล่นไปได้ประมาณ5 นาทีอยู่ในความเงียบข้างบนห้องก็มีเสียงเหมือนใครบางคนไอออกมาจากลำคอเบาๆเท่าที่ดูเบิ้มบอกว่าน่าจะเป็นเสียงผู้หญิงตอนนั้นเขาตกใจมากสงสัยว่าใครอยู่ข้างบนคิดว่าเขาทำงานอยู่ข้างบนแค่คนเดียวเขาค่อยๆตั้งใจฟังว่าเขาหูฝาดหรือเปล่าและในตอนนั้นเองก็มีเสียงคนไอออกมาจากลำคอดังขึ้นอีกครั้งซึ่งเขามั่นใจว่าต้องเป็นเสียงคนจริงๆเพราะเขาได้ยินเสียงนั้นชัดเจนแล้วเสียงนั้นก็ดังมาจากทางขวามือของเขาตรงอีกฝั่งที่มีชั้นวางของกั้นอยู่แน่นอนเบิ้มค่อยๆลุกขึ้นช้าๆแล้วเขาก็เดินย่องๆเพื่อจะไปดูอีกฝั่งของชั้นวางของระหว่างที่เดินไปก็ยังคงได้ยินเสียงไออยู่ตลอดพอเบิ้มเดินไปถึงตรงขอบชั้นวางของเขาก็ค่อยๆชะโงกไปมองฝั่งตรงข้ามตอนนั้นเขาตกใจมากเพราะตรงนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่จริงๆลักษณะผู้หญิงคนนั่งยองๆผมยาวๆกำลังนั่งหันหลังให้เบิ้มอยู่แล้วในขณะที่เธอไอตัวเธอก็โน้มไปมาข้างหน้าแล้วก็โน้มกลับมาข้างหลังซึ่งเบิ้มบอกว่าตอนที่เธอโน้มลงไปด้านหน้าเธอโน้มไปแรงมากจนหัวของเธอเกือบจะแตะไปที่พื้นเขามองผู้หญิงคนนั้นไอไปด้วยโยกหัวไปด้วยอยู่แบบนั้นแล้วตัวเบิ้มเองก็เริ่มกลัวตอนนั้นเขายังไม่คิดเรื่องผีเรื่องวิญญาณแต่เขากลับคิดว่าถ้ามีคนมาทำงานอยู่ที่ชั้นเดียวกันกับเขาก็แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ก็ต้องเห็นเขาทุกอย่างทั้งตอนที่เขาอู้งานเล่นเกมหรือแม้กระทั่งตอนที่เขาแอบนอนหลับเขากลัวว่าเธอจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเจ๊เจ้าของร้านเพราะถ้าเป็นแบบนั้นคนที่ซวยก็คือเขาเบิ้มตัดสินใจหันหลังกลับมาตั้งใจจะกลับไปนั่งที่เดิมแล้วก็ทำงานต่อซึ่งเสียงไอนั้นก็ยังคงดังอยู่ตลอดระหว่างที่เขาทำงานไปด้วยฟังเสียงไอไปด้วยเขาก็เริ่มนึกอะไรขึ้นได้บางอย่างเพราะเขาอยู่หน้าลิฟต์ตั้งแต่เขาขึ้นมาชั้น2ถ้ามีคนแอบมาตอนที่เขาหลับอย่างน้อยเขาก็ต้องได้ยินเสียงแล้วทำไมก่อนหน้านี้เขาไม่เห็นมีเสียงอะไรเลยมาได้ยินเสียงอีกทีก็ตอนผู้หญิงคนนี้ไอและระหว่างที่เขากำลังคิดอยู่นั้นเสียงไอก็ดังถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเหมือนเสียงไอจะใกล้เขามากขึ้นกว่าเดิมจากเสียงที่ดังอยู่ไกลๆตอนนี้เสียงดูใกล้มากเหมือนกับเธอมาไออยู่ตรงชั้นวางของติดกับตรงที่เขานั่งเบิ้มค่อยๆหันไปมองตามเสียงปรากฏว่าเห็นเป็นเงาของผู้หญิงคนนั้นโผล่ออกมาจากชั้นวางของแล้วหัวเธอก็โยกไปมาตามเสียงไอที่หนักไปกว่านั้นคือรอบนี้ระหว่างที่เธอไอตัวเธอโยกแรงมากจนหัวเธอไปชนกับพื้นเสียงดังแล้วเธอก็โน้มตัวกลับมาแล้วก็ไอพร้อมกับเอาหัวชนพื้นเบิ้มตกใจมากเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่คนแน่ๆยังไงเขาก็ต้องลงไปที่ชั้น1ให้ได้ตอนนี้ระยะทางที่เขานอนอยู่กับลิฟต์ที่เขาจะต้องลงไปอยู่ห่างกันประมาณ5 เมตรเสียงไอกับเสียงโขกพื้น
ยังคงดังอยู่แบบนั้นเขารีบวิ่งไปที่ลิฟต์พร้อมกับกดลิฟต์ทันทีแต่โชคร้ายของเบิ้มเพราะตอนนี้ลิฟต์อยู่ที่ชั้นหนึ่งเขาจำได้ว่าก่อนหน้านี้มีคนมาเอาของเลยทำให้ลิฟต์อยู่ชั้นล่างแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ต้องยืนรอลิฟต์ประมาณ2 นาทีกว่าลิฟต์จะมาเขารีบกดปุ่มลิฟต์รัวๆด้วยความกลัวตอนนั้นเบิ้มหลับตาแล้วก็นับถอยหลัง2 นาทีช้าๆพร้อมกับฟังเสียงลิฟต์ที่ค่อยๆขยับเลื่อนลงมาข้างบนแล้วก็มีเสียงไอกับเสียงคนหัวโขกปนอยู่ด้วยกันเขายืนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกยืนนับถอยหลังรอลิฟต์ไปเรื่อยๆพยายามไม่สนใจสิ่งที่อยู่ข้างหลังจนเหลืออีกประมาณ30 วิก่อนที่ลิฟต์จะมาหยุดอยู่หน้าเขาในตอนนั้นเองจากเสียงไอที่ดังอยู่ข้างหลังตอนนี้เสียงไอกลับดังอยู่ข้างๆหูของเขาตกใจมากๆและในตอนนั้นเองต้นคอของเขาก็รู้สึกเย็นจนไปถึงหลังหูจนเขารู้สึกไปถึงกระดูกเขายังคงกลั้นความรู้สึกกลัวเอาไว้พยายามนับเลขถอยหลังไปเรื่อยๆไม่กล้าลืมตามามองเพราะไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะมาให้เขาเห็นในสภาพไหนเขาบอกว่าความรู้สึกของเขาตอนนั้นเหมือนเขายืนอยู่หน้าลิฟต์เป็นชั่วโมงเป็นความรู้สึกทั้งกลัวทั้งทรมานมากๆจนเหลือเวลาอีก10 วิสุดท้ายก่อนที่ลิฟต์จะมาถึงชั้น2เสียงไอก็ได้ดังขึ้นที่หูเขาอีกครั้งรอบนี้ดังมากๆจนเหมือนว่าเสียงมันเข้ามาอยู่ในหัวของเขาเบิ้มทนไม่ไหวพยายามคลำหาประตูเหล็กแล้วก็รีบเปิดประตูเหล็กหน้าลิฟต์ออกก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปในลิฟต์ทั้งที่ยังหลับตาอยู่แต่ปรากฏว่าลิฟต์ยังขึ้นมาไม่ถึงชั้น2ยังเหลืออีกประมาณ1 ฟุตทำให้เขาเสียหลักล้มหัวทิ่มลงไปในลิฟต์ที่กำลังขึ้นมาเขาพยายามประคองตัวเองแล้วก็คลำเพื่อหาปุ่มกดโดยที่เขายังคงไม่ยอมลืมตาจนพอกดปุ่มไปที่ชั้น1ได้เบิ้มก็รู้สึกเหมือนว่าลิฟต์กำลังเลื่อนลงมาช้าๆระหว่างที่ตัวลิฟต์เลื่อนลงมาพ้นชั้น2อยู่ดีๆเขาก็รู้สึกสงสัยว่าสิ่งที่อยู่ด้านบนมันคืออะไรกันแน่เขาลืมตาขึ้นแล้วก็มองไปที่ข้างบนสิ่งที่เขาเห็นเกือบทำให้เขาช็อกเพราะเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นกำลังนอนเอาตัวแนบพื้นแล้วเอาหัวโผล่ออกมาจากช่องว่างของลิฟต์ชั้น2พร้อมกับจ้องมองมาที่เขาแล้วเธอก็ยังไอไม่หยุดเบิ้มขาสั่นทำอะไรไม่ถูกจนถึงกับฉี่ราดกางเกงออกมาจากนั้นลิฟต์ก็ลงมาจอดที่ชั้น1พนักงานคนอื่นๆต่างก็รีบวิ่งมาดูเบิ้มเพราะได้ยินเสียงโครมครามด้านบนตอนที่เขาเสียหลักลงในลิฟต์ตอนนั้นเหมือนว่าสติเบิ้มจะหลุดไปแล้วพี่นุกพยายามเขย่าแขนเขย่าขาให้เขาได้สติพอเบิ้มเริ่มตั้งสติได้พี่นุกก็จูงมือเบิ้มไปที่ม้านั่งหน้าร้านพร้อมกับถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นไปเจออะไรมาเบิ้มเริ่มเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกซึ่งเจ๊เจ้าของร้านก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันหลังจากที่เบิ้มเล่าจบเจ๊เจ้าของร้านก็หันมาถามเบิ้มว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงเบิ้มพยายามคิดภาพเขาก็บอกว่าเป็นผู้หญิงวัยกลางคนผมยาวไปถึงหลังแต่เสื้อผ้าเขาจำไม่ได้เพราะเขากลัวมากเลยหลับตาไว้ตลอดแต่ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นเขาเห็นตอนลงมาจากลิฟต์ทำให้เขาจำหน้าของผู้หญิงคนนั้นได้ชัดเจนเจ๊เลยเดินกลับไปที่ร้านแล้วก็หยิบรูปถ่ายเก่าๆมาให้เบิ้มดูพร้อมกับถามเบิ้มว่าใช่ผู้หญิงคนนี้ไหมที่เบิ้มเห็นเบิ้มดูไปสักพักแล้วก็บอกว่าใช่ครับเจ๊คนนี้เลยแต่ที่ผมเห็นคือตัวเขาผอมแล้วก็ซีดกว่าในรูปมากๆเจ๊ได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับร้องไห้ออกมาเจ๊บอกว่าคนนี้เป็นพี่สาวของเจ๊เองเธอเสียไปได้ประมาณ5 ปีที่แล้วซึ่งร้านนี้จริงๆแล้วเป็นร้านของพี่สาวเจ๊แต่ช่วงหลังๆมาพี่สาวเจ๊เริ่มป่วยเลยเรียกเจ๊ให้ช่วยมาดูแลกิจการให้ซึ่งอาการแกก็หนักขึ้นเรื่อยๆจนแกเสียซึ่งก่อนหน้านี้แกได้เซ็นเอกสารยกกิจการทั้งหมดให้เจ๊คนเดียวด้วยความที่มีพี่น้องกันแค่2 คนไม่มีสามีกันทั้งคู่แล้วเหมือนว่าพี่สาวเจ๊จะยังคงเป็นห่วงเจ๊อยู่เลยคอยเป็นหูเป็นตาให้ถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วแต่เจ๊ก็ยังคงรู้สึกว่าเขายังอยู่ที่นี่ตลอดหลังจากรู้เรื่องราวทั้งหมดก็ทำให้เบิ้มกลัวจนเขาทำใจไม่ได้เพราะที่เขาเจอมามันหนักมากๆและเขาก็ยังคงจำภาพนั้นได้ชัดเบิ้มเลยตัดสินใจลาออกตั้งแต่วันนั้นเลย
ซึ่งเจ๊เองก็ไม่ได้ห้ามอะไรเพราะแกก็เข้าใจถ้ามีใครมาเจออะไรแบบนี้ก็คงไม่กล้าอยู่ต่อส่วนพี่นุกแกบอกว่าแกก็เคยเข้ามาทำงานชั้น2มาก่อนแล้วก็ทำงานร้านนี้มานานมากแล้วตั้งแต่สมัยที่พี่สาวเจ๊ยังอยู่ซึ่งพี่นุกบอกว่าเขาเองก็ผูกพันกับพี่สาวเจ๊เลยไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วก็ไม่เคยโดนวิญญาณพี่สาวเจ๊มาหลอกด้วยพี่นุกเลยถามเบิ้มไปว่าเบิ้มไปทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่าเพราะปกติวิญญาณพี่สาวเจ๊จะไม่ค่อยออกมาหลอกใครนะจะมีก็แค่คนที่ทำตัวไม่ดีวิญญาณพี่สาวเจ๊ถึงจะออกมาหลอกเบิ้มเลยสารภาพเรื่องทั้งหมดไปว่าเขาแอบอู้งานตอนที่ทำอยู่ข้างบนแล้วตั้งแต่นั้นมาเบิ้มก็ไม่เคยกล้าเข้าไปเหยียบร้านนั้นอีกและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เบิ้มได้เล่าให้คุณทีฟังเหตุการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นระหว่างที่ครอบครัวหนึ่งได้ขับรถเดินทางกลับจากต่างจังหวัดแล้วเส้นทางที่เขาเดินทางกลับก็ไม่ใช่เส้นทางที่เขามาในตอนแรก GPS กลับพาเขาไปอีกเส้นทางจนทำให้พวกเขาต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆกับเรื่องที่มีชื่อว่าถนนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณขวัญเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ5 ปีก่อนเป็นช่วงที่คุณขวัญขับรถเดินทางจากสมุทรปราการเพื่อไปเที่ยวกันที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งทางภาคเหนือในตอนนั้นมีคนนั่งรถไปด้วยทั้งหมด3 คนมีแฟนคุณขวัญลูกชายคุณขวัญและตัวคุณขวัญเองซึ่งคุณขวัญจะเป็นคนขับรถตลอดเส้นทางเพราะแฟนของเขาจะขับรถไม่ค่อยเก่งก่อนไปทั้งคุณขวัญและแฟนก็ได้แพลนสถานที่ท่องเที่ยวไว้เรียบร้อยแล้วว่าแต่ละวันพวกเขาจะต้องไปสถานที่ไหนบ้างพอไปถึงในตัวจังหวัดเขากับแฟนก็เริ่มเที่ยวกันตามแพลนที่วางไว้แวะถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปแล้วก็แวะนอนตามโรงแรมที่จองไว้ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดีแต่พอมาถึงวันสุดท้ายที่พวกเขาต้องกลับกลายเป็นว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่จะไปในวันนี้ค่อนข้างไกลและด้วยความที่เป็นภาคเหนือพื้นที่ต่างๆล้วนจะเป็นภูเขามีถนนคดเคี้ยวตลอดเส้นทางจากที่พวกเขาวางแผนกันไว้ว่าจะกลับไม่เกิน 11 โมงจะได้ไปถึงที่บ้านประมาณ 3 ทุ่มแล้วก็ยังมีเวลาพักผ่อนต่อกลายเป็นว่ากว่าเขาจะเที่ยวสถานที่สุดท้ายกันเสร็จก็เลทไปเกือบ 4 ทุ่มซึ่งเวลาค่อนข้างห่างจากตอนแรกมากๆแล้วกว่าจะถึงบ้านก็น่าจะเกือบ 6 โมงเช้าแต่ด้วยความที่สถานที่นั้นก็ค่อนข้างคุ้มค่าที่จะไปเพราะอย่างน้อยเขาก็มองว่าเขาได้ไปที่ที่ต้องการไปเที่ยวครบทุกจุดระหว่างที่ขึ้นรถกำลังจะเดินทางกลับคุณขวัญก็ได้ทำการปักหมุดบน GPS เพื่อจะเดินทางกลับบ้านแต่พอดูจากแผนที่ปรากฏว่าเส้นทางที่ GPS พาไปกลับเป็นอีกเส้นทางหนึ่งไม่ใช่เส้นทางที่พวกเขามาในตอนแรกแต่ก็ดีเพราะเส้นทางนี้ช่วยย่นระยะทางการขับรถของพวกเขาได้เกือบ200 กิโลเขาเลยปรึกษากับแฟนไปว่างั้นเดี๋ยวเราไปเส้นทางนี้ก็แล้วกันนะประหยัดเวลาได้เยอะดีซึ่งแฟนเขาก็พยักหน้าตอบตกลงจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับแฟนของเขามากเพราะตัวเขาก็เป็นคนขับรถแฟนเขาก็คงน่าจะหลับตลอดเส้นทางคุณขวัญเริ่มออกเดินทางตามเส้นทางในแผนที่ได้ประมาณ100 กว่าโลก็เห็นว่ามีปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่งอยู่ด้านหน้าเขาตั้งใจว่าจะแวะปั๊มเติมน้ำมันก่อนแล้วก็แวะทำธุระส่วนตัวไปด้วยแต่พอเข้าไปในปั๊มปรากฏว่าปั๊มนี้ไม่มีอะไรเลยมีเพียงพนักงานเติมน้ำมัน1 คนแล้วก็ห้องน้ำเก่าๆเขาเลยเข้าไปจอดใกล้ๆแล้วก็ถามพนักงานปั๊มไปว่าน้องข้างหน้าจะมีปั๊มอีกไหมน้องพนักงานก็ตอบมาว่ามีครับพี่อีกประมาณ10 กิโลจะมีอีกปั๊มหนึ่งอยู่ฝั่งเดียวกันพอได้ยินแบบนั้นเขาก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันตรงจุดนั้นเผื่อมีร้านสะดวกซื้อจะได้จอดแวะทีเดียว
คุณขวัญเลยขอบคุณน้องพนักงานไปแล้วก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆจนขับมาถึง10 กิโลก็เจอกับปั๊มอยู่ข้างทางจริงๆเป็นปั๊มที่ค่อนข้างใหญ่แต่โชคร้ายของคุณขวัญเพราะว่าปั๊มถูกปิดปรับปรุงอยู่เขาเลยต้องขับรถต่อไปอีกเรื่อยๆหวังจะให้มีปั๊มอีกข้างหน้าเขาขับไปได้ประมาณ50 กิโลเส้นทางที่เขาขับก็ยังคงเป็นเส้นหลักแต่ระหว่างทางก็เจอกับหมู่บ้านหนึ่งข้างหน้าแล้วก็มีเหมือนร้านขายของชำเปิดไฟอยู่คุณขวัญเลยจอดรถเพื่อจะหาอะไรทานระหว่างทางแล้วพอเขาจอดก็เหมือนว่าแฟนของเขาและลูกจะรู้ว่าเขาแวะร้านค้าทั้งสองคนตื่นขึ้นมาพร้อมกันแล้วลงจากรถเพื่อไปหาอะไรทานเล่นทันทีที่ร้านขายของชำมีลุงแก่ๆคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้แบบมีที่พิงอยู่แฟนคุณขวัญและลูกชายของเขาก็ได้เดินไปหาซื้ออะไรกินกันส่วนคุณขวัญเองก็หยิบขนมปังมาทานเพราะเขาไม่อยากกินเยอะมากกลัวว่าจะง่วงระหว่างขับรถและระหว่างที่กำลังคิดเงินลุงก็หันมาถามคุณขวัญว่าจะไปไหนกันเหรอมืดๆค่ำๆคุณขวัญก็ตอบว่าเพิ่งกลับมาจากเที่ยวครับลุงกำลังจะเดินทางกลับบ้านลุงก็ถามมาอีกว่าแล้วบ้านอยู่ไหนล่ะคุณขวัญก็บอกว่าอยู่สมุทรปราการครับลุงถึงกับตกใจแกเลยบอกคุณขวัญไปว่ายังอีกไกลเลยนะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันขับรถกันดีๆคุณขวัญได้ขอบคุณลุงไปก่อนที่เขาจะถามลุงไปว่าลุงครับข้างหน้าจะมีปั๊มน้ำมันอีกไหมครับลุงก็บอกว่าไอ้หนุ่มพ้นหมู่บ้านนี้ไปก็มีแต่ป่าแต่เขาแล้วนะเขาถึงกับบ่นกับตัวเองว่าแล้วน้ำมันจะพอหรือเปล่าเพราะตอนนี้น้ำมันก็เหลือแค่ครึ่งถังแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ยังไงก็ต้องขับไปต่อหลังจากลุงทอนเงินเสร็จเขาก็หันหลังกำลังจะกลับไปขึ้นรถระหว่างที่เดินมาอยู่ๆก็มีเสียงลุงพูดดังมาจากข้างหลังว่าห้ามจอดนะคุณขวัญก็งงๆเลยรีบหันกลับไปหาลุงแต่กลายเป็นว่าเขาเห็นลุงคนนั้นนอนพิงกับเก้าอี้ตาก็หลับอยู่เขาไม่ได้คิดอะไรคิดว่าลุงคงง่วงเลยไม่ได้ถามอะไรลุงจากนั้นคุณขวัญก็ขับรถออกมาพอรถออกมาได้ไม่ถึง5 นาทีแฟนคุณขวัญก็บ่นว่าปวดหัวซึ่งปกติแฟนคุณขวัญเวลาเธอนั่งรถไปไหนมาไหนกับเขาเธอก็มักจะมีอาการเมารถตลอดเขาเลยบอกแฟนไปว่าถ้าไม่ไหวก็นอนไปเลยแต่แฟนเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะนั่งอยู่เป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วแฟนของเขาก็ทานยาแก้อาการเมารถไป1 เม็ดหลังจากที่ขับรถออกมาได้เกือบครึ่งชั่วโมงจากที่บรรยากาศรอบๆค่อนข้างเงียบก็ได้ยินเสียงกรนของลูกชายคุณขวัญดังขึ้นเขาหันไปมองก็เห็นว่าลูกชายหลับไปแล้วพอเขาหันกลับไปมองที่แฟนเขาเห็นว่าเธอยังคงลืมตาอยู่แต่ว่าตาเธอลอยไปแล้วน่าจะง่วงมากๆด้วยฤทธิ์ของยาที่ทานไปด้วยคุณขวัญเลยบอกแฟนเขาไปว่านอนเถอะไม่ต้องห่วงพี่หรอกเดี๋ยวถ้าไม่ไหวพี่จอดพักเองแฟนเขาเลยบอกว่าถ้างั้นขอนอนก่อนนะแล้วเธอก็ปรับเบาะเข้าไปนอนตอนนี้ก็จะเหลือแค่คุณขวัญขับรถเพียงคนเดียวกับบรรยากาศรอบๆที่มีป่าเงียบๆข้างทางเต็มไปหมดเขายังคงขับไปตามเส้นทางที่ GPS วางไว้ให้จากที่ถนนกว้างๆก็เริ่มแคบลงแล้วก็เป็นทางขับขึ้นลงเขาตลอดเส้นทางโดยบรรยากาศตอนนี้ทำให้คุณขวัญเริ่มเกิดอาการง่วงดูเวลาก็ตี 1 กว่าแล้วเขาก็ขับรถเร็วไม่ได้เพราะเส้นทางบางครั้งก็ชันบางครั้งก็เป็นเส้นลาดและรถของเขาก็เป็นรถเก่งเล็กๆยิ่งขับช้าๆอาการง่วงก็ยิ่งมีมากขึ้นคุณขวัญเลยตัดสินใจหยิบมือถือมาเปิดเรื่องผีฟังเพื่อปลุกให้ตัวเองตื่นซึ่งปกติมือถือของเขาจะเชื่อมกับลำโพงเอาไว้แต่เขาเปลี่ยนเป็นเชื่อมกับหูฟังจะได้ไม่รบกวนแฟนกับลูกที่กำลังนอนหลับหลังจากที่ฟังไปได้สักพักวิธีนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้ผลเขารู้สึกตื่นตัวมากขึ้น
และมีสมาธิกับการขับรถเพราะระหว่างที่ฟังเรื่องผีก็ลุ้นไปตามเรื่องแต่ละเรื่องเขาขับไปด้วยฟังไปด้วยจนเกือบ2 ชั่วโมงจากทางปกติก็รู้สึกว่าทางมันเริ่มน่ากลัวขึ้นถนนส่วนใหญ่ที่คนขับรถกันเยอะๆทางจะค่อนข้างโล่งสะอาดแต่เส้นทางที่เขาขับอยู่กลับมีกิ่งไม้ใบไม้หล่นเกลื่อนถนนเหมือนว่าไม่ค่อยมีใครขับรถผ่านมาเส้นทางนี้แล้วพอขับไปได้สักพักก็เริ่มมีหมอกจางๆตรงเส้นทางด้านหน้าเขาเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วอยากจะขับรถไปให้พ้นจุดนี้เพราะยิ่งหมอกหนาเขาก็ยิ่งกลัวมากขึ้นจนเขาขับผ่านมาถึงหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งที่มีบ้านอยู่ประมาณ6 หลังแล้วแต่ละหลังก็อยู่ห่างกันเกือบครึ่งกิโลแทนที่จะทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้นกลับทำให้เขารู้สึกกลัวมากขึ้นกว่าเดิมเพราะทุกหลังปิดไฟกันหมดพอขับเลยหมู่บ้านนั้นไปเขาก็ขับตรงไปยังเขาลูกต่อไปตอนนั้นน้ำมันก็เริ่มลดลงเรื่อยๆทำให้เขายิ่งรู้สึกตื่นตัวมากขึ้นไปอีกเขาดู GPS ไปด้วยระหว่างขับรถในใจก็หวังว่าทางข้างหน้าจะมีปั๊มหรือหมู่บ้านเล็กๆที่ยังพอมีร้านค้าเปิดอยู่อย่างน้อยร้านค้าก็อาจจะมีน้ำมันที่เขากรอกใส่ขวดเอาไว้แต่กลายเป็นว่าตั้งแต่เขาขับเลยร้านค้าลุงคนนั้นมาจุดที่แวะจอดรถทานอาหารหรือร้านค้าก็แทบไม่มีเลยแล้วเขาก็มานึกขึ้นได้ว่าระหว่างทางที่เขาขับมานี้เขายังไม่เจอรถที่ขับตามหลังหรือขับสวนเขามาเลยสักคันบนถนนก็มีแค่ไฟรถเขาคันเดียวด้วยความที่เริ่มกลัวเขาก็เริ่มคิดว่าจะขับย้อนกลับไปเส้นทางเดิมดีไหมแต่ที่เขาขับมานี้ก็เกือบจะครึ่งทางแล้วและทางข้างหน้าอีกไม่ไกลถ้าตรงตามแผนที่ก็เกือบจะเข้าตัวเมืองอีกจังหวัดหนึ่งแล้วเขาเลยจำใจต้องขับไปข้างหน้าต่อเขายังคงขับรถไปด้วยฟังเรื่องผีไปด้วยแล้วก็เริ่มมีหมอกจางๆด้านหน้าถนนเพลย์ลิสต์เรื่องผีที่เขาฟังอยู่ก็เข้ากับบรรยากาศตอนนี้มากๆมีช่วงหนึ่งก่อนที่เรื่องผีจะเริ่มเล่าทางเจ้าของรายการก็พูดว่าให้คนฟังจินตนาการแล้วก็คิดว่าตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นซึ่งเรื่องผีที่เขาฟังอยู่คือเรื่องเกี่ยวกับถนนเส้นทางในต่างจังหวัดเหมือนกันเขาฟังไปก็ลุ้นไปจนไปถึงช่วงหนึ่งที่เป็นเส้นทางตรงไปที่หมู่บ้านและข้ามหมู่บ้านนี้ไปก็จะเป็นอีกจังหวัดระหว่างทางในความมืดไฟสูงของรถก็สาดไปที่ด้านหน้าถนนเขาก็เห็นว่ามีคนคนหนึ่งกำลังปั่นจักรยานอยู่ข้างทางตอนนั้นเขาก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยเพราะอย่างน้อยก็ยังมีคนมาให้เห็นบ้างแต่ตอนนั้นก็ตี 2กว่าแล้วเขาพยายามไม่คิดอะไรจนรถขับมาในระยะเกือบถึงจักรยานระหว่างที่รถกำลังจะแซงจักรยานไปปรากฏว่าอยู่ๆคนขับรถจักรยานคันนั้นก็หักแฮนด์รถออกมาทางด้านขวาคุณขวัญตกใจมากเขารีบหักรถหลบทันทีจนรถเอ็นมาอยู่ในเลนฝั่งตรงนั้นข้ามตอนแรกเขาเกือบจะหลบไม่ทันโชคยังดีที่ยังไม่ไปชนจักรยานและไม่ตกข้างทางพอรถขับพ้นไปคุณขวัญก็หักพวงมาลัยกลับมายังเลนของตัวเองแล้วเขาก็มองไปที่กระจกมองข้างก็เห็นว่าจักรยานคันนั้นยังคงปั่นอยู่กลางเลนก่อนจะหายไปในความมืดพอเจอเหตุการณ์นี้ความรู้สึกกลัวของเขาก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วแฟนเขาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าขับไหวไหมคุณขวัญก็ได้แต่พยักหน้าอย่างเดียวไม่ได้ตอบกลับอะไรในใจนึกถึงแต่คำพูดลุงคนนั้นว่าห้ามจอดนะเขารีบขับรถให้เร็วขึ้นเพื่อจะได้รีบไปให้ถึงหมู่บ้านข้างหน้าแต่ระหว่างนั้นเองก็มีเสียงแทรกเข้ามาในหูฟังของเขาเสียงนั้นพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวเป็นเสียงต่ำๆแหบๆตอนแรกเขาคิดว่าอาจจะหูแว่วหรือน่าจะเป็นเสียงในรายการผีที่เขาฟังอยู่เพราะช่วงที่เขาหลบรถเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยมีสมาธิฟังเรื่องสักเท่าไหร่
แต่แล้วเสียงที่เขาคิดว่าเป็นเสียงจากหูฟังก็ดังขึ้นมาอีกครั้งเดี๋ยวรอบนี้เสียงดังมากเหมือนมีใครมาตะโกนอยู่ข้างหูของเขาถึงกับขนลุกรีบเอาหูฟังออกจากหูตั้งใจว่าจะไม่ฟังแล้วเพราะยิ่งฟังก็ยิ่งทำให้เขากลัวแล้วหลังจากที่เขาเอาหูฟังออกก็มีเสียงอะไรบางอย่างอยู่บนหลังคารถลักษณะเหมือนมีคนเอามือทุบไปที่หลังคาอย่างแรงเขาเริ่มกลัวตัวสั่นหันไปหาแฟนก็หลับไปแล้วไม่รู้ว่ามีอะไรหล่นมาข้างบนแต่ยังไงเขาก็ไม่ยอมจอดเขาพยายามเรียกแฟนของเขาให้ตื่นมาอยู่เป็นเพื่อนแต่ปลุกยังไงเธอก็ไม่ยอมตื่นเขาพยายามตั้งสติสิ่งแรกที่เขาทำคือพับกระจกมองข้างไปก่อนเพราะเขาไม่อยากเห็นอะไรบนถนนด้านหลังอีกแล้วสายตาพยายามจ้องมองไปแค่ถนนข้างหน้าอย่างเดียวเขาขับมุ่งไปข้างหน้าพยายามจะไม่สนใจอะไรอีกพอขับไปได้สักพักก็เห็นว่ามีป้ายสะท้อนกับไฟสูงของรถเขาไกลๆด้วยความที่ระยะทางค่อนข้างไกลกับหมอกข้างทางที่ค่อนข้างหนาทำให้กระจกข้างหน้ามองไม่ค่อยเห็นเขาเอื้อมมือกำลังจะไปกดปุ่มไล่ฝ้าแต่ตอนนั้นเองมือก็ไปโดนกับไม้ปัดน้ำฝนทำให้การปัดน้ำถูกเปิดขึ้นมาเองในตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่กระจกหลังรถเขาถึงกับสะดุ้งแต่พอฟังเสียงดีๆเขาก็จำได้ว่าเขาตั้งค่าไม้ปัดน้ำฝนหน้ากับหลังเอาไว้ให้เปิดพร้อมกันแล้วพอด้านหลังฝุ่นมันเกาะเยอะเลยทำให้มีเสียงคุณขวัญรีบกดปิดไม้ปัดน้ำฝนทันทีระหว่างที่รถเข้าใกล้ป้ายข้างหน้าเขาก็เริ่มเห็นชัดเลยว่าด้านหน้ามีป้ายตั้งด่านตรวจอยู่ระยะทางห่างจากรถเขาประมาณ3 กิโลเขารู้สึกดีใจมากเหมือนที่เจอมาทั้งหมดมันโล่งไปเลยพยายามขับไปให้ถึงด่านให้ไวที่สุดและในตอนนั้นเองสายตาของเขาก็เหลือบไปมองที่กระจกมองหลังเขาเกือบจะสติหลุดเพราะสิ่งที่เขาเห็นผ่านกระจกมองหลังก็คือมีคนนั่งห้อยขาอยู่บนหลังคารถแล้วเอาขาแกว่งไปมาที่กระจกด้านหลังเขาเข้าใจความรู้สึกเลยว่าใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มเป็นยังไงเพราะอาการของเขาตอนนี้คือทั้งตัวเขาชาไปหมดด้วยความตกใจกับสิ่งที่เห็นเขารีบบิดกระจกมองหลังขึ้นไปบนหลังคาจะได้ไม่ต้องเห็นอะไรรอบๆเห็นแค่ด้านหน้าอย่างเดียวเขาพยายามประคองสติขับรถไปให้ถึงด่านแต่ระหว่างทางก็มีเสียงเหมือนคนทุบกระจกหลังรถดังขึ้นมาอีกครั้งเขาแทบจะควบคุมสติไม่อยู่แต่สุดท้ายก็ประคองรถไปจนถึงด่านตรวจพอขับมาถึงหน้าด่านเขาถึงกับน้ำตาไหลออกมาเพราะที่ด่านไม่มีใครอยู่สักคนเขาบีบแตรไปด้วยร้องไห้ไปด้วยก่อนจะเอาหัวก้มลงไปชนกับพวงมาลัยทำให้เสียงแตรดังค้างอยู่แบบนั้นคุณขวัญบอกว่าเขาเองก็ไม่ไหวแล้วอย่างน้อยก็ขอพักตรงนี้ก่อนแล้วกันและตอนนั้นเองก็มีเสียงเคาะกระจกดังขึ้นอีกครั้งเขาไม่รับรู้อะไรแล้วพยายามหลับตาไม่สนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ๆก็มีมือเย็นๆมาแตะที่แขนซ้ายของเขาทำอะไรไม่ถูกถึงกับตวาดออกมาเลยว่ามึงอย่ามายุ่งกับกูแต่พอสิ้นเสียงที่เขาพูดจบก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่าพ่อครับมีคนมาเคาะรถเราครับสติเขากลับมาอีกครั้งเพราะเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงลูกชายตอนนั้นเขาค่อยๆลืมตาขึ้นก็เห็นว่ามีไฟส่องมาจากด้านนอกรถพร้อมกับเสียงแฟนของเขาเรียกพอเขาเริ่มได้สติก็เห็นว่ามีทหารประมาณ4 คนยืนอยู่หน้ารถเขาพร้อมกับส่องไฟฉายเข้ามาด้านในคุณครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับทหารข้างนอกเคาะกระจกเรียกเขาหันไปมองแฟนและลูกๆเขาถึงกับร้องไห้ออกมาอีกครั้งแล้วก็บอกแฟนเขาไปว่าเธอเรารอดแล้วแฟนเขาและลูกๆต่างก็งงกับอาการของเขาก่อนที่พวกเขาจะลงไปจากรถแล้วทหารก็บอกว่าให้พวกเขาไปนั่งที่หน้าป้อมก่อนจากนั้นทหารก็หยิบน้ำให้พวกเขาดื่มพอคุณขวัญเริ่มใจเย็นเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เขาเจอมาให้กับพี่ทหารฟังแต่พอเขาเล่าจบก็มีทหารคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่ายังอยู่อีกเหรอ
ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นถึงกับหันไปมองพร้อมกันพี่ทหารคนนั้นหันมาถามคุณขวัญว่าน้องหายกลัวแล้วยังล่ะถ้าหายกลัวแล้วเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังแต่ตอนนั้นคุณขวัญก็บอกว่าเล่ามาเลยพี่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่ผมเจอมามันคืออะไรพี่ทหารคนนั้นเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้มันเกิดมานานมากแล้วพี่เองก็เกือบลืมไปแล้วเหมือนกันจนน้องเล่าเรื่องที่เจอมาเมื่อกี้ให้พี่ฟังพี่ถึงได้นึกออกเมื่อหลายปีก่อนมีชาวต่างด้าวคนหนึ่งหนีมาทางช่องทางธรรมชาติแล้วเขาก็เข้าไปในหมู่บ้านเพื่อจะขโมยจักรยานของชาวบ้านเพื่อหลบหนีและเขาก็ตั้งใจว่าจะหนีเข้าเมืองให้ทันก่อนฟ้าสว่างแต่ตอนที่เขาเข้ามาในหมู่บ้านก็มีชาวบ้านคนหนึ่งมาเห็นแล้วคิดว่าต้องเป็นขโมยแน่ๆชาวบ้านเลยตะโกนบอกว่าขโมยมีขโมยเข้ามาในหมู่บ้านชายคนนั้นก็ตกใจรีบวิ่งไปหยิบจักรยานที่อยู่ใกล้ๆปั่นออกมาจากหมู่บ้านพอชาวบ้านเห็นแบบนั้นต่างคนต่างก็รีบไปเอามอเตอร์ไซค์เพื่อขับมาตามแต่ชายคนนั้นก็ปั่นหนีไปได้สักพักแล้วพอชาวบ้านเริ่มเห็นจักรยานชายคนนั้นก็กลัวแล้วก็รีบปั่นไปจนถึงถนนใหญ่แล้วในตอนนั้นเองก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับผ่านมาชาวต่างด้าวคนนั้นคิดอะไรได้บางอย่างเขาพยายามจะขับไปให้ใกล้ถนนที่สุดเพื่อที่จะรอเวลาให้รถกระบะคันนั้นขับเข้ามาเขาจะได้เกาะท้ายรถกระบะหนีไปแต่ด้วยความเร็วของรถที่ขับเข้ามาตรงเส้นทางตรงบวกกับที่ชายคนนั้นกะระยะผิดช่วงที่เขาเอื้อมมือไปจับท้ายรถเขาก็เสียหลักล้มลงแล้วล้อหลังรถก็ทับร่างของชายคนนั้นจนท่อนล่างของเขาแทบจะดูไม่ได้พอชาวบ้านไปถึงก็เห็นว่าชายคนนั้นยังไม่ได้เสียชีวิตทันทีแล้วชาวบ้านบอกว่าก่อนที่เขาจะเสียเขาพูดออกมา2 คำว่าเดี๋ยวแล้วก็หยุดหายใจไปเลยพอพี่ทหารเล่าจบคุณขวัญก็มั่นใจเลยว่านี่คงเป็นคำตอบทั้งหมดว่าที่เขาเจอมามันคืออะไรและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณขวัญได้เล่าให้ฟังเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นในตึกผู้ป่วยติดเชื้อที่จำเป็นต้องแยกออกจากผู้ป่วยปกติจนทำให้หมอฝึกหัดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ถึงกับขนหัวลุกและต้นเหตุของเรื่องราวสยองขวัญทั้งหมดก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้กับเรื่องที่มีชื่อว่าคืนอยู่เวรเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณนนท์เหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ6 ปีก่อนช่วงที่คุณนนท์เพิ่งเรียนจบหมอได้ใหม่ๆในตอนนั้นคุณนนท์เรียนหมอจบปีที่6พอดีซึ่งเป็นปีสุดท้ายทางหมอเขาจะเรียกปีนี้ว่าปีเอ็กเทิร์นซึ่งเอ็กเทิร์นจะเป็นชื่อเรียกของหมอฝึกหัดจะต้องวนไปในโรงพยาบาลต่างๆประจำจังหวัดหลังจากจบเอ็กเทิร์นก็จะเป็นเอ็กเทิร์น1คือหมอที่เริ่มมีประสบการณ์มาบ้างแล้วจะต้องให้เข้ามาฝึกในโรงพยาบาลใหญ่ๆตามจังหวัดเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในช่วงที่คุณนนท์อยู่เอ็กเทิร์น1ตอนนั้นเขาได้ไปประจำอยู่ในโรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดและคุณนนท์จะประจำอยู่ในแผนกอายุรกรรมขออธิบายลักษณะของตึกผู้ป่วยอายุรกรรมก่อนนะครับในตึกอายุรกรรมของโรงพยาบาลนี้จะมีทั้งหมด7 ชั้นโดยชั้น3และชั้น6จะเป็นชั้นที่เอาไว้รับคนไข้ที่เข้ามาแอดมิดซึ่งตัวคุณนนท์จะประจำอยู่ที่ชั้น3แต่เวลาเข้าเวรคุณนนท์จะต้องอยู่ดูแลผู้ป่วยทั้งหมด2 ชั้นอาจจะเป็นชั้น3หรือชั้น4หรือไม่ก็จะเป็นชั้น5ชั้น6แล้วแต่ว่าเขาจะถูกจัดให้ดูชั้นไหนจนวันหนึ่งมีรุ่นน้องเอ็กเทิร์นที่เพิ่งเข้ามาทำงานวันนี้เป็นวันแรกด้วยความที่น้องยังไม่มีประสบการณ์เลยต้องคอยติดตามคุณนนท์เวลาเขาไปดูแลคนไข้แล้วในวันนั้นเองช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นมีผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ซึ่งเคสนี้เป็นเคสที่ไม่ยอมทานยาและดูจากสภาพก็เหมือนจะขาดยามานานมากๆจนร่างกายค่อนข้างโทรมนอนติดเตียงมาประมาณ6 เดือนแล้ว
ผู้ป่วยคนนี้จะลุกไปไหนไม่ได้เลยลักษณะเขาผอมมากเหมือนมีแค่หนังหุ้มกระดูกเวลาขับถ่ายก็ต้องขับถ่ายบนเตียงหลังจากรับผู้ป่วยคนนี้เข้ามาทั้งคุณนนท์และน้องเอ็กเทิร์นก็ได้ช่วยกันซักประวัติคนไข้แล้วก็ตรวจร่างกายระหว่างที่ซักประวัติไปได้สักพักอยู่ๆน้องเอ็กเทิร์นก็เกิดปากไวเขาพูดกับคนไข้ไปว่าเนี่ยคุณทำไมคุณถึงไม่กินยารู้ไหมว่าถ้าไม่กินยามันก็จะเจ็บหนักแบบนี้พอคุณนนท์ได้ยินแบบนั้นเขาเลยห้ามน้องเอาไว้แล้วก็บอกว่าอย่าไปตำหนิคนไข้เลยแล้วคุณนนท์ก็หันไปพูดกับคนไข้ว่าไม่เป็นไรนะครับคนไข้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับเดี๋ยวก็กลับมาดีขึ้นหลังจากนั้นคุณนนท์ก็สั่งการรักษาโดยการให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อไปด้วยพวกเขาต้องเริ่มเจาะเลือดใหม่ทั้งหมดซึ่งด้วยความที่เป็นผู้ป่วย HIV จะจัดเป็นโรคติดเชื้อร้ายแรงประเภทเดียวกับวัณโรคจะไม่สามารถนอนรวมกับผู้ป่วยที่อยู่ในวอร์ดได้ซึ่งจะต้องให้นอนแยกกันเป็นห้องผู้ป่วยแยกโรคโดยเฉพาะและภายในห้องผู้ป่วยแยกโรคตอนนั้นก็มีคนไข้คนหนึ่งชื่อว่าลุงอรุณนอนอยู่ที่เตียงก่อนหน้านี้แล้วลักษณะของวอร์ดจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านหลังสุดของวอร์ดจะเป็นบันไดหนีไฟด้านซ้ายและด้านขวาระหว่างทางเดินจะถูกกั้นเป็น2ห้องถ้าหันหน้าเข้าบันไดหนีไฟซ้ายมือก็จะเป็นห้องผู้ป่วยแยกโรคขวามือก็จะเป็นห้องพักของหมอประตูทุกบานทางเข้าห้องด้านบนจะเป็นช่องเวลาหมอเดินผ่านจะสามารถมองผ่านช่องว่างแล้วเห็นคนไข้ที่อยู่ในห้องโดยที่ไม่ต้องเดินเข้าไปข้างในหลังจากที่รับเคสนี้มาคุณนนท์ก็ต้องอยู่เวรต่อพอดีวันนี้เขามีหน้าที่ดูแลที่ชั้น3และชั้น4ซึ่งน้องเอ็กเทิร์นเองก็อยู่กับเขาด้วยเขาเลยบอกให้น้องเอ็กเทิร์นอยู่ช่วยดูแลชั้น3เพราะปกติน้องจะทำงานอยู่ชั้นนี้อยู่แล้วส่วนตัวคุณนนท์จะขึ้นไปนอนที่ชั้น4ถ้ามีอะไรก็ให้โทรมาหาเขาเพราะระหว่างชั้น3กับชั้น4สามารถเดินมาหากันได้โดยผ่านทางบันไดหนีไฟจะได้ไม่ต้องออกไปที่หน้าวอร์ดเหตุการณ์ในวันนั้นก็เหมือนจะผ่านไปตามปกติจนเวลาผ่านไปถึงตี 2:30อยู่ๆน้องเอ็กเทิร์นก็โทรเข้ามาหาคุณนนท์พอคุณนนท์รับสายยังไม่ทันที่เขาจะพูดอะไรน้องเอ็กเทิร์นก็พูดออกมาเสียงสั่นๆว่าพี่นนท์ช่วยด้วยครับพี่คนไข้ผูกคอตายครับคุณนนท์ถึงกับตกใจเขาพยายามตั้งสติแล้วบอกน้องเอ็กเทิร์นไปว่าเดี๋ยวนะน้องใจเย็นๆก่อนคนไข้เตียงไหนผูกคอตายแล้วน้องก็ตอบกลับมาว่าเตียงที่เพิ่งรับเข้ามาใหม่ครับพี่คุณนนท์ยิ่งตกใจไปมากกว่าเดิมฮะคนที่เป็น HIV นอนติดเตียงเหรอน้องก็เลยบอกว่าใช่ครับพี่ใช่ด้วยความสงสัยคุณนนท์เลยถามไปว่าคนไข้คนนั้นนอนป่วยติดเตียงนะจะผูกคอตายได้ยังไงแต่น้ำเสียงน้องเอ็กเทิร์นก็ตอบมาเสียงสั่นๆว่าพี่รีบลงมาดูก่อนเถอะครับคุณนนท์เลยรีบวางสายแล้วก็วิ่งผ่านบันไดหนีไฟไปพอมาถึงก็จะเจอกับห้องผู้ป่วยแยกโรคเลยภายในห้องผู้ป่วยแยกโรคจะมีทั้งหมด3เตียงเดินเข้าไปก็จะเจอกับเตียงเรียงกันตั้งแต่เตียงที่1ถึงเตียงที่3เลยเตียงที่3ไปก็จะเป็นประตูสำหรับเดินไปที่ระเบียงห้องโดยเตียงที่2จะเป็นเตียงของลุงอรุณส่วนเตียงสุดท้ายคือเตียงคนไข้ที่เพิ่งรับเข้ามาแต่ตอนนี้ไม่มีคนไข้อยู่บนเตียงส่วนลุงอรุณเองก็ทำสีหน้าแตกตื่นมากด้านหน้ามีน้องเอ็กเทิร์นและพยาบาลอีก2คนยืนอยู่คุณนนท์เลยเข้าไปถามว่าคนไข้อยู่ตรงไหนแล้วน้องก็ชี้ไปที่ประตูระเบียงข้างหน้าที่กำลังเปิดอยู่คุณนนท์พยายามเดินเข้าไปใกล้ๆภาพที่เขาเห็นคือที่ระเบียงจะมีลูกกรงเหล็กกั้นเอาไว้คนไข้ใช้สายน้ำเกลือพันกับลูกกรงแล้วก็เอามาพันคอตัวเองอีกทีข้างๆตัวคนไข้มีเก้าอี้พลาสติกล้มอยู่ขาเขาอยู่ห่างจากพื้นประมาณ1 ฟุตลักษณะตอนนี้คือเขาห้อยคอลิ้นจุกปากตาก็เกือบจะถลนออกมาพอคุณนนท์ตั้งสติได้เขาก็รีบให้พยาบาลและน้องเอ็กเทิร์นช่วยกันเอาคนไข้ลงมาก่อนแล้วก็ทำการปั๊มหัวใจช็อตไฟฟ้า
พยายามกู้ชีวิตเต็มที่แล้วก็บอกให้พยาบาลรีบโทรไปแจ้งญาติคนไข้ให้รับทราบด้วยคุณนนท์และหมอคนอื่นๆก็ช่วยพากันกู้ชีวิตคนไข้อยู่เกือบ10 นาทีแต่ก็ไม่มีสัญญาณชีพขึ้นคุณนนท์เลยประกาศว่าขออนุญาตกู้ชีพคนไข้เพียงเท่านี้ผู้ป่วยได้เสียชีวิตลงแล้วพร้อมกับแจ้งเวลาเสียชีวิตและในตอนนั้นญาติก็มาถึงพอดีญาติต่างก็ร้องไห้แล้วก็เข้ามาถามคุณนนท์ว่าหมอคนไข้ขึ้นไปผูกคอตายได้ยังไงเพราะว่าคนไข้นอนติดเตียงมาได้6 เดือนแล้วนะตอนนี้คนไข้ยังต้องใส่แพมเพิร์สอยู่เลยแต่ตัวคุณนนท์เองก็ให้คำตอบอะไรไม่ได้และจะบอกญาติคนไข้ไปว่าผมเสียใจจริงๆครับตามกระบวนการเราจะต้องส่งศพไปให้อาจารย์นิติเวชผ่าพิสูจน์เพราะเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติในวันนั้นกว่าจะเคลียร์เรื่องทั้งหมดเสร็จก็เกือบจะตี 4คุณนนท์ก็คุยกับน้องเอ็กเทิร์นไปว่าเราแยกย้ายกันไปนอนเหมือนเดิมนะมีเวลาพักผ่อนอีกไม่เยอะแล้วแต่ดูแล้วน้องเอ็กเทิร์นคงจะกลัวมากด้วยความที่เพิ่งเข้ามาใหม่น้องก็คงจะไม่เคยเจอเหตุการณ์คนผูกคอตายมาก่อนต่างจากคุณนนท์ที่เขาเจอมาหลายเคสแล้วคุณนนท์ได้แต่ปลอบน้องไปว่าไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรหรอกรีบนอนกันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานต่อจนเหตุการณ์คืนนั้นก็ผ่านไปหลังจาก7 โมงเช้าคุณนนท์ก็ต้องรีบออกมาตรวจคนไข้ตามห้องต่างๆเขาก็ตรวจไปเรื่อยๆจนมาถึงกับห้องผู้ป่วยแยกโรคก็ไปเจอกับลุงอรุณซึ่งลุงอรุณแกเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลด้วยความที่แกเป็นวัณโรคปอดแล้วแกก็นอนโรงพยาบาลมาเป็นอาทิตย์แล้วอาการของแกก็ดีขึ้นตามลำดับไม่ได้เป็นอะไรมากที่หมอให้อยู่ต่อก็เพื่อให้แกนอนปรับยาเฉยๆแล้วที่โรงพยาบาลก็ต้องให้แกอยู่ในห้องแยกโรคเพราะว่าโรคที่แกเป็นจะมีเสมหะต้องรอให้เสมหะมันหายไปก่อนเวลาคนไข้กลับบ้านลุงจะได้ไม่ต้องไปแพร่เชื้อให้คนอื่นก็เลยรอให้อาการลุงดีขึ้นถึงจะให้กลับได้ระหว่างที่ตรวจอาการลุงอรุณอยู่คุณนนท์ก็ถามลุงอรุณเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนลุงครับเมื่อวานลุงเห็นเขาเดินได้เหรอครับลุงก็บอกว่าเขาเดินได้นะหมอเขาลุกๆเดินแล้วก็เปิดประตูระเบียงออกไปตอนนั้นลุงก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ช่วงตี 2กว่าเป็นช่วงที่พยาบาลจะต้องเข้ามาวัดสัญญาณชีพพอเข้ามากลับไม่เห็นคนไข้อยู่บนเตียงพยาบาลเลยรีบหาคนไข้ก่อนจะไปเจอว่าคนไข้ผูกคอตายไปแล้วซึ่งเช้าวันนั้นก็ไม่ได้มีอะไรอาการของลุงอรุณก็ดูจะเป็นปกติอีกไม่นานก็คงจะกลับบ้านได้ในวันนั้นเป็นช่วงบ่ายเป็นช่วงที่คุณนนท์ต้องขึ้นไปประชุมระหว่างที่นั่งประชุมไปได้สักพักอยู่ๆก็มีพยาบาลโทรเข้ามาหาแล้วก็บอกคุณนนท์ว่าหมอลุงอรุณคนไข้แยกโรคมีอาการกระสับกระส่ายบอกว่าเห็นผีพอได้ยินแบบนั้นตัวคุณนนท์เองก็ตกใจเพราะลุงอรุณก็อยู่ที่นี่มาเป็นอาทิตย์แล้วไม่เคยเห็นแกเป็นอะไรทำไมอยู่ๆเพิ่งจะมีอาการแบบนี้เขาเลยถามพยาบาลไปว่าลุงแกมีประวัติเกี่ยวกับจิตเภทหรือเปล่าก่อนหน้านี้ได้กินเหล้าหรือมีอาการพิษสุราเรื้อรังบ้างไหมพยาบาลก็บอกว่าเท่าที่เช็คประวัติก็ไม่เห็นว่าแกจะมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยซึ่งอาการของแกตอนนี้คือลุงปีนเตียงมีอาการกลัวอะไรบางอย่างแล้วก็บอกว่าจะขอเปลี่ยนเตียงไม่อยากอยู่ห้องนี้คุณนนท์เลยบอกพยาบาลไปว่าตอนนี้เขายังติดประชุมอยู่ฝากให้ยาระงับประสาทลุงไปก่อนเดี๋ยวประชุมเสร็จจะรีบลงไปดูหลังจากนั้นคุณนนท์ก็อยู่ประชุมต่อจนเสร็จประมาณบ่าย 3คุณนนท์ก็ลงมาดูอาการของลุงเห็นว่าตอนนี้แกสงบไปแล้วแต่คุณลุงแกก็ไม่ยอมนอนแกได้แต่หันหลังให้กับระเบียงคุณนนท์เลยเข้าไปถามลุงว่าลุงเป็นยังไงบ้างครับลุงก็พูดเสียงเบาๆว่าหมอลุงขอย้ายห้องได้ไหมหมอคุณนนท์เลยถามกลับไปว่าทำไมลุงถึงอยากย้ายครับลุงเห็นอะไรมาลุงก็เริ่มเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่แกนอนเล่นอยู่บนเตียงก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่กำแพงห้องตรงจุดที่เป็นทางไประเบียงแล้วพอแกหันไปมอง
ปรากฏว่ามีร่างของผู้ชายที่ผูกคอตายเมื่อคืนนี้ลอยผ่านกำแพงห้องเข้ามาแล้วก็พูดกับลุงว่าไปอยู่ด้วยกันไหมพอคุณนนท์ได้ยินแบบนั้นเขาก็ตลกอยู่ในใจคิดว่าลุงน่าจะเห็นภาพหลอนไปเองแต่ด้วยความที่เขาเป็นหมอคุณนนท์ต้องตั้งสติแล้วก็คุยกับลุงต่อเขาพยายามถามลุงว่าลุงเห็นอะไรนะครับเห็นเป็นคนลอยมาหรือว่าเห็นเป็นเงาสีดำๆครับลุงก็บอกว่าเขามาเป็นตัวเลยหมอแล้วคุณนนท์ก็ถามต่อว่าที่ลุงได้ยินเขาพูดเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับขยับปากหรือเปล่าลุงก็ตอบว่าใช่เขาพูดออกมาเป็นภาษาเลยแล้วลุงก็ได้ยินจากนั้นคุณนนท์ก็ถามต่อว่าลุงครับตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนลุงชี้ให้ผมดูหน่อยได้ไหมลุงก็บอกว่าเขายืนอยู่ตรงระเบียงตอนนี้คุณนนท์ก็บอกว่าลุงชี้ให้ผมดูหน่อยลุงค่อยๆยื่นมือไปที่ระเบียงแล้วก็ชี้ไปที่ประตูในขณะที่หน้าลุงยังคงหันหลังให้อยู่เหมือนว่าแกไม่กล้ามองซึ่งพอคุณนนท์หันไปดูก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นมีแค่ประตูแล้วก็ทางไประเบียงเขาเลยหันมาบอกลุงว่าตรงนั้นเหรอลุงโอเคผมเชื่อลุงนะซึ่งทั้งหมดนี้คุณนนท์ได้ถามลุงไปเพื่อเป็นกระบวนการที่หมอต้องถามคนไข้เพราะถ้าเกิดว่าคนไข้เห็นภาพหลอนเป็นรูปร่างหรือว่าเป็นเงาหรือว่าได้ยินเสียงแว่วมาหรือว่าพูดออกมาเป็นภาษาหรือไม่เป็นภาษาทั้งหมดล้วนเกี่ยวกับการวินิจฉัยโรคทั้งหมดทำให้คุณนนท์ต้องเขียนให้ละเอียดเพื่อจะไปปรึกษากับอาจารย์ที่เป็นจิตแพทย์หลังจากคุยกับลุงอรุณจบเขาก็ประเมินคร่าวๆว่าลุงอรุณน่าจะมีอาการเห็นภาพหลอนอะไรสักอย่างที่เกิดจากอาการเจ็บป่วยทางกายหรือเจอเหตุการณ์ที่มันหนักมากๆทำให้มีอาการจิตเภทหรือประสาทหลอนได้ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่คุณนนท์เองก็เจอค่อนข้างบ่อยเขาเลยโทรไปปรึกษาอาจารย์ว่าเคสแบบนี้จะทำยังไงได้บ้างอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวลองเจาะเลือดดูว่ามีค่าเลือดตรงไหนผิดปกติบ้างหรือเปล่าแล้วก็ให้ยาบรรเทาอาการไปก่อนในวันนั้นคุณนนท์จะไม่ได้อยู่เวรต่อหลังจากเสร็จงานเขาก็ได้เดินทางกลับบ้านจนเช้าวันถัดมาคุณนนท์ก็ได้ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่เวรเมื่อคืนเพื่อนคนนั้นเข้ามาหาคุณนนท์แล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยนนท์เมื่อคืนลุงอรุณห้องผู้ป่วยแยกโรคแกวุ่นวายทั้งคืนเลยว่ะแกบอกว่าเห็นผีอะไรของแกก็ไม่รู้คุณนนท์เลยถามไปว่าแล้วทำยังไงเพื่อนเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้ทำอะไรมากแค่ให้ยาระงับประสาทไปตามปกติแต่แกก็ตื่นแล้วก็เพ้อว่าเห็นผีตลอด15 นาทีเลยบอกว่าจะย้ายไปอยู่ห้องอื่นไม่อยู่ห้องนี้แล้วเมื่อคืนนี้แทบจะไม่ได้นอนคุณนนท์เองก็รู้ดีว่าถึงจะอยากย้ายห้องให้แกก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าแกมีภาวะที่ยังคงแพร่เชื้อได้อยู่ยังไงก็ต้องอยู่ในห้องแยกโรคในวันนั้นก็เหมือนเดิมคุณนนท์เข้าไปตรวจคนไข้จนไปถึงเตียงของลุงอรุณตอนนี้อาการแกค่อนข้างหนักกว่ารอบที่แล้วแกนอนตัวสั่นหันหลังให้ระเบียงอยู่แบบนั้นพอเจอหน้าคุณนนท์ลุงก็บอกกับคุณนนท์ว่าหมอผมขอกลับบ้านได้ไหมคุณนนท์ก็ได้แต่ปลอบลุงไปว่าลุงใจเย็นๆก่อนนะครับพรุ่งนี้เป็นวันครบกำหนดที่ลุงจะต้องอยู่ปรับยาถ้าหมอเจาะเลือดวันนี้แล้วผลออกมาดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้ลุงกลับบ้านได้นะครับแล้วคุณนนท์ก็ออกไปตรวจคนไข้ที่ห้องอื่นๆต่อเวลาผ่านมาจนถึงช่วงดึกวันนี้คุณนนท์จะต้องอยู่เวรซึ่งก็ได้อยู่กับน้องเอ็กเทิร์นคนเดิมเขาเห็นว่าน้องเอ็กเทิร์นมีอาการกลัวๆก่อนที่เขาจะบอกคุณนนท์ว่าพี่นนท์วันนี้ผมขอไปนอนกับพี่ที่ชั้น 4ได้ไหมคุณนนท์ก็บอกว่าไม่ได้เราเป็นหมอจะมากลัวผีอะไรแบบนี้ไม่ได้แต่ดูท่าทางแล้วน้องน่าจะกลัวจริงๆคุณนนท์เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวอยู่ตรงชั้น 3ไปก่อนถ้าหลังเที่ยงคืนแล้วเคสเริ่มสงบก็ค่อยขึ้นมานอนข้างบนกับพี่ให้อยู่ทำหน้าที่ของตัวเองไปก่อนพอตกลงกันได้แบบนั้นคุณนนท์ก็มาอยู่ที่ชั้น 4จนเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืนน้องเอ็กเทิร์นก็ขึ้นมานอนด้วยแต่ตอนที่น้องขึ้นมานอนได้ไม่ถึง10 นาทีอยู่ๆก็มีพยาบาลวิ่งขึ้นมาสีหน้าแตกตื่นพร้อมกับบอกว่าหมอ
คนไข้ผูกคอตายคุณนนท์และน้องเอ็กเทิร์นตกใจมากเขารีบถามไปทันทีเลยว่าคนไข้เตียงไหนพอพยาบาลบอกชื่อคนไข้พวกเขายิ่งตกใจไปมากกว่าเดิมเพราะคนไข้ที่ผูกคอตายก็คือลุงอรุณห้องผู้ป่วยแยกโรคคุณนนท์ไม่รอช้ารีบวิ่งลงไปข้างล่างทันทีสิ่งที่เห็นคือลุงอรุณฉีกผ้าปูเตียงเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็เอามามัดผูกคอตายตรงระเบียงห้องจุดเดียวกับที่คนก่อนหน้านี้ผูกลักษณะตอนนี้คือลิ้นจุกปากขาดอากาศหายใจไปแล้วคุณนนท์ไม่รอช้ารีบเอาตัวลุงมาปั๊มหัวใจช็อตไฟฟ้าแล้วก็ให้ยากระตุ้นหัวใจทันทีจนสุดท้ายก็มีสัญญาณชีพขึ้นมาเหตุการณ์ตอนนั้นเริ่มชุลมุนไปหมดหลังจากที่ลุงเริ่มมีสัญญาณชีพคุณนนท์ก็ย้ายลุงไปที่ห้องผู้ป่วย ICU น้องเอ็กเทิร์นเห็นแบบนั้นจากที่กลัวอยู่แล้วก็ยิ่งกลัวหนักไปกว่าเดิมคุณนนท์ได้แต่หันไปบอกน้องว่าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็ขึ้นไปนอนกับพี่ข้างบนก็ได้ซึ่งกว่าจะจัดการเรื่องทั้งหมดเสร็จก็เกือบตี 2คุณนนท์และน้องเอ็กเทิร์นก็ขึ้นมานอนบนห้องพักของหมอจะเป็นห้องเล็กๆมีแผ่นกั้นระหว่างเตียงที่1กับเตียงที่2และที่หน้าห้องก็จะมีกระจกฝ้าบานหนึ่งทำให้ห้องนอนจะไม่มืดสนิทยังคงมีแสงลอดผ่านมาจากกระจกบานนั้นพอนอนไปได้สักพักอยู่ๆน้องเอ็กเทิร์นก็ตะโกนเสียงดังลั่นห้องเฮ้ยพี่ด้วยความที่วันนั้นคุณนนท์เองก็เหนื่อยมามากแล้วเขาเลยถามไปว่าเป็นอะไรอีกน้องก็ลุกขึ้นออกมาจากเตียงแล้วก็พูดว่าพี่ผมอยู่ไม่ได้แล้วผมไม่เอาแล้วพี่ผมขอไปนั่งที่เคาน์เตอร์นะพี่แล้วเขาก็เดินออกไปเลยคุณนนท์ก็ได้แต่งงๆแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรพอเช้าวันรุ่งขึ้นคุณนนท์ก็ไปเจอกับน้องเอ็กเทิร์นเลยเข้าไปถามว่าเมื่อคืนเป็นอะไรตะโกนทำไมน้องก็บอกว่าพี่เมื่อคืนผมนอนอยู่ยังไม่ทันจะหลับก็เห็นว่ามีเงาคนยืนอยู่ที่หน้ากระจกฝ้าตอนแรกผมก็คิดว่าผมตาฝาดเลยขยี้ตาดูแต่ปรากฏว่าเงานั้นก็พุ่งเข้ามาที่หน้าของผมเลยผมเลยอยู่ไม่ได้คุณนนท์เลยเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันแปลกๆตั้งแต่เหตุการณ์ที่ลุงมาผูกคอตายทั้งที่ลุงเองก็เกือบจะหายดีแล้วซึ่งหลังจากที่ลุงย้ายมาที่ห้อง ICU พยาบาลก็แจ้งว่าลุงเสียชีวิตไปแล้วต่อให้มีสัญญาณชีพก็จริงแต่สมองลุงได้ขาดออกซิเจนกับเลือดไปเป็นเวลานานเลยทำให้ช่วยชีวิตลุงไม่ได้ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องนี้ทางแพทย์ก็เรียกทุกคนมาประชุมแล้วก็ได้จัดงานทำบุญใหญ่ให้กับโรงพยาบาลเรื่องทั้งหมดนี้คุณนนท์เองก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรทั้งเรื่องคนที่ป่วย HIV นอนติดเตียงลุกขึ้นมาผูกคอตายทั้งเรื่องของลุงอรุณที่เกือบจะหายดีแล้วก็มาผูกคอตายเหมือนกันและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณนนท์ได้เล่าให้ฟังเหตุการณ์ของคุณพ่อที่ป่วยยังไม่ทราบสาเหตุและก็ได้พาไปหาหมอทุกโรงพยาบาลแต่ก็ไม่มีโรงพยาบาลไหนรักษาให้ได้จนคนข้างเตียงของพ่อเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างที่พ่อเริ่มทำในทุกๆคืนระหว่างที่พ่อนอนโรงพยาบาลก่อนจะพบความจริงถึงสาเหตุทั้งหมดที่พ่อเป็นอยู่กับเรื่องที่มีชื่อว่าผีปอบเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโยธินเหตุการณ์ย้อนกลับไปในช่วงปี 64ในช่วงนั้นพ่อของคุณโยธินเกิดอาการป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุอยู่ๆพ่อก็รู้สึกปวดท้องบวกกับรู้สึกเป็นไข้ไม่สบายร่างกายก็อ่อนเพลียผิดปกติซึ่งอาการเจ็บท้องของพ่อตอนนั้นแกบอกว่าเป็นอาการที่เจ็บมากเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในท้องแล้วแกก็ร้องโอดครวญแทบจะตลอดเวลาจนเวลาผ่านไป2 เดือนกว่าในระหว่างนั้นแม่และคุณโยธินก็ได้พาพ่อไปหาหมออยู่หลายโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลในอำเภอโรงพยาบาลในตัวเมืองหรือโรงพยาบาลประจำจังหวัดแต่ทุกที่ที่ไปล้วนแต่บอกว่าพ่อเป็นโรคกระเพาะไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วก็ให้ยามากินทุกครั้งซึ่งพ่อก็ไม่มีท่าทางว่าจะดีขึ้นมีแต่จะหนักขึ้นไปกว่าเดิม
ถึงแม้ว่าจะย้ายโรงพยาบาลตรวจยังไงก็ยังไม่มีวี่แววว่าอาการพ่อจะหายจนเวลาผ่านเข้ามาถึงเดือนที่4คุณโยธินเลยปรึกษากับแม่ว่าลองพาพ่อไปอีกโรงพยาบาลไหมซึ่งโรงพยาบาลที่เขาพูดถึงคือโรงพยาบาลประจำภาคมีอุปกรณ์แพทย์ค่อนข้างทันสมัยน่าจะตรวจพ่อได้ละเอียดมากกว่านี้ทางคุณแม่ก็เลยคุยกับคุณโยธินว่าเดี๋ยวจะลองไปอีกโรงพยาบาลดูแต่พอถึงวันที่คุยกันว่าจะต้องไปที่โรงพยาบาลนั้นปรากฏว่าวันนั้นคุณโยธินติดธุระด่วนเขาเลยโทรไปวานให้ลุงคนหนึ่งชื่อว่าลุงเอเป็นลุงที่ครอบครัวของเขาค่อนข้างสนิทและลุงเอเองก็จะสนิทกับพ่อคุณโยธินเป็นพิเศษคุณโยธินได้บอกให้ลุงเอช่วยเป็นธุระพาพ่อของเขาไปที่โรงพยาบาลให้หน่อยในวันนั้นลุงเอก็ขับรถพาพ่อและแม่มาที่โรงพยาบาลด้วยกันพอมาถึงโรงพยาบาลทางหมอก็ตรวจสุขภาพตามปกติแต่พอผลตรวจออกมากลายเป็นว่าพ่อของคุณโยธินเป็นมะเร็งพอเป็นแบบนั้นหมอที่โรงพยาบาลก็ให้พ่อของคุณโยธินแอดมิททันทีเพื่อจะทำการตรวจต่อในวันพรุ่งนี้ว่ามะเร็งที่พ่อเป็นอยู่ที่ระยะเท่าไหร่สามารถทำการรักษาได้แบบไหนบ้างในตอนนั้นคุณโยธินเองก็เสร็จธุระพอดีเขารีบขับรถไปที่โรงพยาบาลก็เห็นว่าพ่อนอนอยู่ในห้องพักรวมของคนไข้แล้วส่วนลุงเอเองก็ขอตัวกลับไปบ้านก่อนเหลือแค่คุณโยธินกับแม่เฝ้าพ่ออยู่2 คนพอวันถัดไปผลตรวจเลือดของพ่อออกมาปรากฏว่าพ่อของเขาเป็นมะเร็งตับระยะที่4ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายและนอกจากมะเร็งหมอยังตรวจพบโรคเบาหวานความดันซึ่งมีโรคแทรกซ้อนอีกหลายโรคมากๆด้วยความที่พ่อของเขาเองก็อายุมากแล้วพอผลออกมาแบบนี้หมอก็บอกว่าให้แอดมิดยาวเลยเพื่อทำการรักษากันต่อแล้วคอยดูอาการว่าจะผ่าตัดได้ไหมทำคีโมได้หรือเปล่าแล้วก็ต้องประเมินสภาพร่างกายของพ่ออีกทีซึ่งทุกครั้งที่หมอเข้ามาตรวจเพื่อจะประเมินอาการพ่อก็มักจะเกิดอาการป่วยทุกครั้งแกมักจะมีไข้สูงจากอาการติดเชื้อแต่พอหมอกลับไปพ่อก็กลับมีอาการเป็นปกติเป็นแบบนี้อยู่ในทุกๆครั้งทำให้หมอไม่สามารถผ่าตัดหรือว่าทำคีโมได้แค่นอนดูอาการอย่างเดียวไปก่อนรอให้อาการแทรกซ้อนอื่นๆกลับมาดีขึ้นหลังจากที่อยู่โรงพยาบาลไปได้สักพักพ่อก็เริ่มมีอาการแปลกๆไม่เป็นตัวของตัวเองในช่วงวันที่4ของการเข้าพักโรงพยาบาลอยู่ๆพ่อก็มาขอคุณโยธินว่าอยากกินของสุกๆดิบๆบางทีก็หันมาถามเขาว่ามีไก่ดิบไหมมีเนื้อสดไหมคุณโยธินก็บอกพ่อว่าไม่ได้นะพ่อป่วยหนักอยู่จะกินอาหารแบบนั้นได้ยังไงคุณโยธินเลยลงไปซื้อข้าวมันไก่มาให้พ่อแทนเพราะก่อนที่พ่อจะป่วยพ่อเป็นคนที่ชอบกินข้าวมันไก่มากๆพอเขาเอาข้าวมาให้พ่อกินแกก็กินท่าทางมุมมามเหมือนคนไม่ได้กินอะไรมานานมากๆพอกินจนหมดแกก็หันมาพูดน้ำเสียงโมโหใส่คุณโยธินว่าซื้อมาน้อยจังกินไม่อิ่มครั้งหน้าซื้อมาอีกนะเอาเยอะกว่านี้คุณโยธินพยายามไม่คิดอะไรแต่หลังจากวันนั้นแกก็เริ่มมีอาการแปลกๆขึ้นเรื่อยๆพ่อเริ่มพูดคำหยาบซึ่งก่อนหน้านี้พ่อจะไม่พูดคำหยาบกับครอบครัวเลยมักจะแทนคุณโยธินกับพ่อว่าพ่อกับลูกเสมอแล้วพ่อก็พูดว่าอยากสูบบุหรี่อยากเคี้ยวหมากคุณโยธินเองก็บอกพ่อไปว่ามันไม่ได้นะพ่อป่วยขนาดนี้จะมาขอสูบบุหรี่ได้ยังไงแต่เขาก็คิดว่าพ่อคงจะหิวเลยลงไปซื้อข้าวมันไก่มาให้อีกกล่องนึงแต่รอบนี้เขาซื้อข้าวขาหมูติดไปด้วยเพราะรอบที่แล้วแกบอกว่ามันน้อยไปพอเอามาให้พ่อก็เหมือนเดิมแกกินท่าทางมูมามดูอร่อยจนข้าวหมดทั้ง2 กล่องแล้วพอกินเสร็จแล้วแกก็หันมาพูดกับคุณโยธินว่าอร่อยดีนะแต่ถ้าสดๆจะอร่อยกว่านี้ตอนนั้นคุณโยธินเองก็รู้สึกแปลกกับท่าทางของพ่อแล้วที่หนักไปกว่านั้นวันถัดไปหลังจากที่คุณโยธินเข้าไปเยี่ยมพ่อ
ระหว่างที่เดินไปนั่งข้างๆเตียงพ่อคุณโยธินกลับหันหน้ามาหาแล้วก็ทำหน้าตาดุพร้อมกับพูดว่ามึงมาทำไมมึงเป็นใครก่อนที่พ่อจะหันไปรอบๆห้องแล้วก็บอกว่าผีเต็มห้องเลยพร้อมกับชี้ไปพื้นที่ว่างๆแล้วก็พูดว่ามันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนี้แล้วก็หันกลับมาถามคุณโยธินอีกว่ามึงเป็นใครแต่ก่อนหน้านี้คุณโยธินจำได้ว่าหมอได้ให้ยาแก้ปวดกับพ่อไปซึ่งยาแก้ปวดที่หมอให้จะมีฤทธิ์ค่อนข้างแรงที่เวลาฉีดเข้าไปก็จะหายปวดได้ทันทีเขาเลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะผลข้างเคียงจากยาตัวนี้หรือเปล่าทำให้พ่อเพ้ออะไรแบบนี้ได้ด้วยความสงสัยเขาเลยไปหาหมอที่ดูแลรักษาพ่อแล้วก็ถามว่าหมอยาตัวที่เพิ่งฉีดให้พ่อผมไปมันทำให้คนป่วยมีอาการเพ้อเบลอแล้วหลงลืมบ้างหรือเปล่าหมอก็บอกว่ายาตัวนี้ไม่ได้มีฤทธิ์ทำให้คนป่วยมีลักษณะอาการแบบนั้นนะครับแล้วหมอก็มานั่งคิดอยู่สักพักก่อนที่แกจะบอกว่าอาจจะมีญาติมาเยี่ยมแล้วเล่าอะไรให้คนไข้ฟังหรือเปล่าแล้วคนไข้ก็เก็บเอาไปฝันทำให้ตื่นขึ้นมาเบลอคุณโยธินได้ยินแบบนั้นก็กลับมานั่งคิดว่าใครมาเยี่ยมพ่อปกติก็จะมีแค่แม่กับเขาเลยตัดสินใจเดินไปถามแม่ว่าแม่ก่อนหน้านี้มีใครมาเยี่ยมพ่อบ้างไหมแม่ก็บอกว่ามีลุงเอกับอาจารย์ท่านหนึ่งเข้ามาเยี่ยมพอได้ยินแบบนั้นคุณโยธินก็คิดเลยว่าน่าจะเป็นเพราะลุงเอมาเล่าอะไรให้พ่อฟังหรือเปล่าแต่ก็คงไม่น่าจะมีอะไรมากเดี๋ยวพ่อก็คงจะเป็นปกติระหว่างนั้นคุณโยธินก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาเดินไปที่ลิ้นชักที่มี3ชั้นด้านข้างเตียงของพ่อเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บของของคนไข้คุณโยธินเข้าไปเปิดลิ้นชักดูเผื่อจะมีนมหรืออะไรที่เอามาให้พ่อทานเล่นได้แต่พอเปิดไปถึงลิ้นชักด้านบนสุดปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นคือมีจานเล็กๆเก่าๆใบหนึ่งด้านในจานมีเทียนกับดอกไม้ที่ถูกพันด้วยสายสิญจน์แล้วก็มีเงินเหรียญอีก19 บาทตั้งอยู่ข้างในคุณโยธินเห็นมันก็ตกใจรีบหยิบจานนั้นขึ้นมาถามแม่ว่าแม่นี่จานอะไรครับจากตอนแรกเขาคิดว่าน่าจะเป็นจานของเจ้าของเตียงคนเก่าที่ลืมเอาไว้แต่แม่กลับตอบมาว่าก็ของอาจารย์ไงอาจารย์เป็นคนทำมาให้คุณโยธินได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบถามกลับไปทันทีเลยว่าอาจารย์ไหนแม่ตอบมาว่าก็อาจารย์ที่เข้ามากับลุงเอไงแกเป็นหมอธรรมยิ่งได้ยินแบบนั้นคุณโยธินก็ยิ่งรู้สึกแปลกเขาบอกว่าแล้วในจานนี้คืออะไรแม่ทำไมต้องเอาจานที่มีของไหว้แปลกๆมาตั้งไว้ตรงนี้แม่ก็พยายามอธิบายว่าทางอาจารย์บอกให้เอามาตั้งไว้เพื่อเป็นการไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้มาปกปักรักษาพ่อคุณโยธินรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วเขาเลยเถียงแม่ไปว่ามันไม่ได้นะแม่ถ้าไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็ต้องไปไหว้ที่ศาลทำไมถึงมาตั้งไว้ข้างเตียงพ่อแบบนี้แต่แม่ก็บอกว่าอาจารย์เขาแนะนำมาแม่ก็อยากทำอย่างน้อยก็รู้สึกสบายใจคุณโยธินเองก็รู้ดีว่าแม่เขาก็จิตตกที่พ่อมาเกิดอาการแบบนี้เวลามีใครแนะนำอะไรก็เชื่อไปหมดเขาเลยไม่ได้พูดอะไรต่อถ้าแม่ทำแล้วสบายใจก็ไม่เป็นไรเขาเลยเอาจานนั้นวางไว้ที่เดิมจากนั้นคุณโยธินก็พาคุณพ่อเข้านอนก่อนที่เขาจะกลับไปบ้านพอวันถัดมาเขาเดินมาเยี่ยมพ่อที่เตียงแต่รอบนี้พ่อนอนหลับอยู่แล้วเขาก็เดินไปที่โต๊ะเผื่อว่าจะมีผลไม้จะได้เตรียมไว้ให้แต่ระหว่างที่เขากำลังก้มหาของอยู่ๆก็มีลุงคนหนึ่งเอื้อมมือมาดึงเสื้อของเขาทางด้านหลังคุณโยธินหันไปก็เจอกับลุงวัยกลางคนกำลังกระตุกเสื้อของเขาอยู่คุณโยธินรีบยกมือไหว้สวัสดีครับลุงแล้วลุงก็พูดเสียงแหบๆมาว่าไอ้หนุ่มเอ็งมานี่หน่อยลุงมีอะไรจะเล่าให้เอ็งฟังคุณโยธินเลยเดินเข้าไปที่เตียงข้างๆของลุงแต่ลุงก็ไม่ยอมพูดอะไรแกหันไปที่เตียงของพ่อแล้วก็พูดว่าปิดผ้าม่านให้ลุงก่อน
คุณโยธินก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแต่เขาก็เอื้อมมือไปปิดผ้าม่านที่กั้นระหว่างลุงกับพ่อเอาไว้จากนั้นลุงก็พูดขึ้นมาว่าไอ้หนุ่มพ่อยังมีอาการแปลกๆนะเมื่อคืนนี้ลุงตื่นขึ้นมาประมาณตี 2ก็เห็นพ่อเองลุกขึ้นมานั่งทำท่าเหมือนคนนั่งขัดสมาธิเอามือวางไว้บนตักจากนั้นพ่อเองก็โน้มตัวไปด้านหน้าแล้วก็โน้มตัวไปด้านหลังสลับตัวกันไปมาพร้อมกับบ่นพึมพำอะไรสักอย่างลุงเห็นแบบนั้นก็เลยทักพ่อเองไปว่ายังไม่นอนเหรอแล้วตอนนั้นพ่อเองก็หยุดก่อนจะค่อยๆหันมาหาลุงพร้อมกับยิ้มให้แล้วพ่อเองก็ชี้ไปที่ตัวเองแล้วก็พูดกับลุงว่าถ้ากูกินไอ้นี่เสร็จกูจะกินมึงแต่ตอนแรกลุงเหมือนจะไม่ค่อยได้ยินลุงเลยถามกลับไปว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะแล้วพ่อเองก็พูดเหมือนเดิมถ้ากูกินไอ้นี่เสร็จกูจะกินมึงลุงได้ยินแบบนั้นก็รีบหันกลับไปที่เตียงแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมโปงไปเลยพอคุณโยธินได้ยินแบบนั้นเขาเองก็ตกใจกับสิ่งที่ลุงเล่าแต่เขาก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งคุณโยธินเลยบอกลุงไปว่าคุณลุงครับพ่อผมอาจจะเบลอยาที่หมอให้มายังไงลุงก็อย่าไปถือสาแกเลยนะครับแล้วลุงก็พูดว่าไอ้หนุ่มเอ็งเชื่อเรื่องผีไหมแต่คุณโยธินก็เงียบแล้วลุงก็พูดต่อไปว่าทำไมไม่ลองหาพระมาให้พ่อใส่ดูล่ะเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นคุณโยธินเลยตอบลุงไปว่าโอเคครับลุงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองเอาพระมาให้พ่อใส่ครับพอคุยกับลุงเสร็จคุณโยธินก็ยกมือไหว้แล้วก็หันกลับมาที่เตียงของพ่อระหว่างที่เขารูดม่านเปิดออกเขาถึงกับตกใจเพราะสิ่งที่เขาเห็นคือพ่อกำลังลืมตาจ้องมองมาที่เขาอยู่คุณโยธินคิดว่าตอนที่ลุงเล่าเมื่อกี้พ่อได้ยินหรือเปล่าแต่สักพักพ่อก็หันกลับไปมองเพดานและแกก็หลับตาไปเลยโดยที่ไม่ได้พูดอะไรเวลาผ่านไปสักพักดูเหมือนว่าพ่อจะยังไม่ตื่นแล้วก็หมดเวลาเยี่ยมคนไข้พอดีคุณโยธินเลยเดินทางกลับวันถัดมาเขาก็ได้หยิบพระติดตัวมาด้วยเป็นพระที่พ่อเอาให้เขาไว้ตั้งแต่เด็กๆเขาเอาพระมาคล้องที่คอแล้วก็เดินทางไปเยี่ยมพ่อระหว่างที่กำลังเดินไปที่เตียงก็เห็นว่าพ่อกำลังจ้องมองเขาอยู่ตั้งแต่ตอนที่เขาเดินมาถึงหน้าประตูสีหน้าแววตาแกเหมือนโกรธอะไรบางอย่างแล้วพอเดินไปถึงเตียงคุณโยธินก็ยื่นมือเข้าไปจับที่แขนพ่อแล้วตอนนั้นเองพ่อก็รีบสะบัดมือทันทีพร้อมกับพูดว่าอย่ามาจับกูร้อนคุณโยธินได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่เงียบเขาเลยตัดสินใจหยิบพระที่ห้อยคอออกมาคล้องไว้ที่คอพ่อหลังจากที่ใส่พ่อก็มีท่าทางลุกลี้ลุกลนแล้วก็บอกว่าอย่ามาใส่ให้กูเอาออกไปกูร้อนอย่าใส่ให้กูแม่ที่ยืนอยู่ข้างๆเห็นแบบนั้นก็บอกคุณโยธินว่าไม่ต้องใส่ให้หรอกพ่อป่วยอยู่น่าจะใส่แล้วมันเหนียวตัวแล้วก็ร้อนเขาเลยต้องหยิบพระออกจากคอพ่อให้แล้วก็เอาไปวางไว้บนลิ้นชักข้างหัวนอนวันนั้นก็ผ่านไปอีกวันรอบนี้คุณโยธินเข้าไปเยี่ยมพ่อแล้วก็ถามพ่อเหมือนเดิมว่าพ่ออยากกินอะไรไหมแต่พ่อก็ตอบเหมือนเดิมพูดแค่ว่าอยากกินของสดๆอยากกินเหล้าอยากดูดบุหรี่คุณโยธินเลยเดินลงไปซื้อข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวขาหมูมาให้อีกครั้งพอพ่อกินเสร็จเขาก็เอายาให้พ่อกินแล้วก็ปล่อยให้พ่อเข้านอนและระหว่างที่คุณโยธินกำลังนั่งเฝ้าพ่ออยู่ข้างๆเตียงอยู่ๆก็มีคุณตาคนหนึ่งที่อยู่เตียงฝั่งซ้ายของพ่อกวักมือเรียกเขาไอ้หนุ่มพอคุณโยธินหันไปก็เห็นว่าคุณตาคนนั้นเป็นผู้ป่วยอายุประมาณ80กว่าตาพูดขึ้นมาว่าไอ้หนุ่มมาหาตาหน่อยคุณโยธินเลยเดินเข้าไปเผื่อว่าตาจะมีอะไรให้เขาช่วยแต่พอไปถึงเตียงคุณตาก็พูดมาว่าปิดผ้าม่านก่อนซึ่งเป็นเหมือนกับที่คุณลุงคนก่อนหน้านี้เรียกเขาให้เข้าไปหา
พอคุณโยธินปิดผ้าม่านคุณตาก็ยื่นมือมาจับที่แขนคุณโยธินแล้วก็พูดว่าไอ้หนุ่มตาถามหน่อยพ่อเองมีอาการทางจิตไหมด้วยความสงสัยคุณโยธินเลยถามกลับไปว่าทำไมคุณตาถึงถามแบบนั้นล่ะครับแต่คุณตาก็ไม่พูดอะไรแล้วก็ถามเขาไม่อีกว่าเองเป็นคนจังหวัดไหนแล้วพอคุณโยธินบอกจังหวัดไปคุณตาก็บอกว่ารู้ไหมว่าตอนกลางคืนพ่อเองไม่นอนนะพอเขาได้ยินแบบนั้นก็เริ่มสงสัยเลยถามกลับไปว่าไม่นอนนี่คือยังไงครับคุณตาบอกว่าบางวันพ่อเองก็ลุกขึ้นมายืนบนเตียงแล้วสักพักก็เข้าไปนอนแต่ไม่ถึง5 นาทีพ่อเองก็ลุกขึ้นมานั่งสมาธิซึ่งในทุกๆครั้งที่พ่อเองนั่งตาก็จะได้ยินเสียงพ่อเองสวดมนต์เป็นภาษาเขมรซึ่งตาเองก็ฟังออกเพราะตาเป็นคนบุรีรัมย์แล้วตาก็บอกว่าบทสวดที่พ่อเองมันสวดมันไม่ใช่บทสวดที่ดีเลยนะคุณโยธินได้แต่เงียบเขาไม่รู้ว่าจะต้องตอบยังไงแล้วตาก็บอกว่าลองคุยกับพ่อเยอะๆนะดึงสติพ่อกลับมาให้ได้คุณโยธินได้แต่ตอบตาไปว่าครับคุณตาเขาเองก็งงๆสับสนกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งลุงเตียงข้างๆที่เจออาการแปลกๆของพ่อแล้วก็ยังมีคุณตาที่เห็นอะไรแบบนี้อีกหลังจากหมดเวลาเยี่ยมเขาก็เดินออกมาจากห้องผู้ป่วยเพื่อจะเดินทางกลับบ้านแล้วในตอนนั้นเองก็มีบุรุษพยาบาลคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาหาเขาพร้อมกับพูดว่าคุณครับพอดีผมมีเรื่องจะสอบถามแล้วก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยเดี๋ยวคุณเดินมาคุยกับผมหน่อยคุณโยธินก็เดินตามบุรุษพยาบาลคนนั้นไปที่ระเบียงเขาพูดว่าพ่อคุณมีอาการแปลกๆมากนะครับคุณโยธินก็เลยถามไปว่าแปลกยังไงล่ะครับบุรุษพยาบาลบอกว่าพ่อคุณกินข้าวเยอะมากเลยนะแต่ดูน้ำหนักพ่อคุณตอนนี้ลดลงไปเกือบ10 กิโลแล้วก่อนหน้านี้ก็มีพยาบาลมาเล่าให้ผมฟังว่าพ่อคุณไปพูดอะไรแปลกๆกับพยาบาลที่เป็นผู้หญิงระหว่างที่พยาบาลเข้าไปตรวจสุขภาพพ่อคุณหันมาหาพยาบาลแล้วก็พูดว่ามึงมีผัวแล้วยังกูอยากกินมึงน่าอร่อยดีนะพอพยาบาลได้ยินแบบนั้นก็ตกใจแล้วตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่กล้าเข้าไปตรวจสุขภาพพ่อคุณอีกจะมีก็แต่บุรุษพยาบาลที่เข้าไปฉีดยาให้แล้วบุรุษพยาบาลก็ถามเขาไปอีกว่าคุณเชื่อเรื่องผีไหมครับคุณโยธินก็เงียบเขาสับสนไปหมดไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเจอมามันคืออะไรและตอนนั้นบุรุษพยาบาลก็พูดตัดบทไปทันทีเลยว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพ่อคุณก็คงจะหายผมเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วเขาก็เดินกลับไปเลยคุณโยธินต้องเดินทางกลับบ้านทั้งที่มีคำถามอยู่เต็มหัวไปหมดเขาเริ่มคิดแล้วว่าต้องมีใครมาอยู่ในตัวพ่อของเขาแน่ๆแล้วหลังจากวันนั้นคุณโยธินก็ยังคงเข้าไปเยี่ยมพ่อตามปกติมีวันหนึ่งเขาได้ทำการเช็ดตัวให้คุณพ่อแม่ของเขาก็เตรียมกะละมังน้ำอุ่นเอาไว้ให้ซึ่งพ่อก็ดูนิ่งๆไม่ได้พูดไม่ได้จาอะไรได้แต่นั่งให้เขาเช็ดตัวพอเช็ดตัวเสร็จเขาก็เอาแป้งมาทาให้พ่อแล้วตอนนั้นแม่ก็ได้เอาอุปกรณ์ที่เหลือไปเก็บข้างนอกมีเพียงแค่พ่อและคุณโยธินอยู่บนเตียง2 คนคุณโยธินจับพ่อให้หันหลังจากนั้นเขาก็นั่งประกบหลังพ่อแล้วเอาหลังพ่อพิงกับตัวของเขาเอาไว้ระหว่างที่เขาหยิบเสื้อกำลังจะสวมให้พ่ออยู่จากทางด้านหลังเขาก็เอื้อมมือทำท่าเหมือนกอดพ่อจากทางด้านหลังแล้วก็หยิบเสื้อมาพยายามจะเปิดเสื้อขึ้นตอนนั้นหัวของคุณโยธินจะอยู่ที่ไหล่ขวาของพ่อระหว่างที่เขากำลังจัดเสื้อเพื่อสวมให้พ่ออยู่นั้นอยู่ๆพ่อก็พูดขึ้นมาว่ามึงรู้ไหมกูกินพ่อมึงแล้วนะพอคุณโยธินได้ยินคำนั้นเขาถึงกับตกใจรู้สึกช็อกกับสิ่งที่พ่อตัวเองพูดแล้วในตอนนั้นเองพ่อก็ค่อยๆหันหน้ามาหาเขาถึงกับสะดุ้งถอยหลังออกมาชิดหัวเตียง
พ่อหันมามองคุณโยธินแล้วก็ค่อยๆยิ้มให้แต่รอยยิ้มนั้นเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวและก็น่าสยดสยองมากๆเหมือนกับพ่อกำลังสะใจกับสิ่งที่พูดกับเขาแบบนี้เหงื่อของคุณโยธินเริ่มไหลไปท่วมตัวแล้วแม่ของเขาก็เดินเข้ามาพอดีคุณโยธินรีบหยิบเสื้อใส่ให้พ่อแล้วก็พาแกเข้านอนพอถัดมาอีกวันตรงกับวันที่13 พฤศจิกาคุณหมอที่ดูแลพ่อคุณโยธินก็เข้ามาบอกกับเขาว่าหมอมีเรื่องจะคุยด้วยและพอคุณโยธินเดินไปคุยกับหมอเขาบอกเขาว่าสภาพพ่อตอนนี้เหมือนมีอาการแทรกซ้อนหลายอย่างมะเร็งได้ลุกลามไปหลายจุดด้วยอายุที่มากแล้วเลยไม่สามารถที่จะผ่าตัดไม่สามารถที่จะทำคีโมได้แต่ที่หมอพูดตอนนั้นเหมือนว่าให้คุณโยธินทำใจแล้วก็ให้พ่อกลับไปเสียที่บ้านซึ่งหมอก็มีแต่ยาแก้ปวดกลับมาให้วันนั้นคุณโยธินเลยเดินเรื่องทำเอกสารแล้วก็ไปรับยาพาพ่อกลับมาที่บ้านหลังจากที่พ่อมาถึงบ้านวันแรกแกก็เริ่มมีอาการที่ค่อนข้างหนักกว่าเดิมพ่อเดินไม่ค่อยไหวทำให้แม่ต้องคอยพยุงเดินไปที่ครัวแม่คอยพยุงพ่อเดินเล่นไปรอบๆบ้านไปที่ห้องน้ำบ้างไปที่สวนหลังบ้านบ้างจนอยู่ๆก็มีเสียงไก่จากทางหลังบ้านกำลังวิ่งเล่นซึ่งเป็นไก่ที่พ่อของคุณโยธินเลี้ยงเอาไว้ตอนที่พ่อยังอยู่พ่อบอกว่าอยากเดินไปดูไก่ให้แม่ช่วยพาไปหน่อยแม่คุณโยธินก็ค่อยๆพยุงพ่อไปพอมองเห็นไก่พ่อก็ยิ้มมุมปากแล้วก็ชี้ไปที่ไก่หลังบ้านพร้อมกับบอกว่ากูจะกินตัวนั้นกูจะกินตัวนั้นตัวใหญ่กูจะกินตัวนั้นก่อนแม่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับตกใจเลยตะโกนเรียกคนในบ้านพร้อมกับบอกว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหมเอาพ่อไปเข้านอนหน่อยคุณโยธินได้ยินเสียงก็รีบเข้าไปช่วยประคองพ่อให้เข้านอนแต่ดูเหมือนพ่อจะไม่ยอมเข้าไปข้างในแกพยายามขัดขืนแล้วก็ด่าแม่แล้วก็ด่าคุณโยธินออกมาเป็นคำหยาบคายพร้อมกับพยายามถีบแต่คุณโยธินก็บังคับให้แกเข้าไปนอนข้างในจนได้เขาเอายามาให้พ่อกินก่อนที่พ่อจะหลับไปพอมาถึงวันที่2ของการอยู่ที่บ้านช่วงเช้ามีหลวงตาท่านหนึ่งเข้ามาเยี่ยมพ่อซึ่งหลวงตาท่านนี้จะสนิทกับพ่อมากๆหลวงตาไปไหนมาไหนพ่อก็มักจะเป็นธุระไปให้ตลอดวันนั้นหลวงตาเดินมากำลังจะเข้าไปที่ตัวบ้านอยู่ๆพ่อจากที่ไม่มีแรงก็ลุกขึ้นแล้วก็ชี้ไปที่หน้าหลวงตาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่ามึงมาทำไมมาทำอะไรกูไม่กลัวมึงหรอกทุกคนที่อยู่รอบๆก็ถึงกับตกใจหลวงตาเดินเข้ามานั่งอยู่ที่หน้าบ้านคุณโยธินก็ยกมือไหว้หลวงตาตอนนั้นหลวงตาก็เล่าให้เขาฟังว่าเมื่อคืนพ่อของโยมเข้าไปหาหลวงตาบอกว่าอยากให้หลวงตาช่วยวันนี้หลวงตาตั้งใจจะมาเยี่ยมพ่อโยมขอเข้าไปคุยกับพ่อโยมหน่อยนะคุณโยธินก็บอกว่าได้ครับหลวงตาแต่หลวงตาก็บอกว่าให้ทุกคนออกมาข้างนอกหมดเลยนะหลวงตาอยากคุยกับพ่อโยมแค่2 คนจากนั้นหลวงตาก็บอกให้คุณโยธินไปเด็ดใบมะยมมาใบหนึ่งบอกให้เขาเลือกใบใหญ่ๆใบสวยๆคุณโยธินก็งงๆแต่เขาก็เดินไปเด็ดใบมะยมมาให้หลวงตาจากนั้นหลวงตาก็เอาใบมะยมมาคาบไว้ที่ปากพร้อมกับท่องบทสวดอะไรสักอย่างก่อนจะยื่นใบมะยมใบนั้นให้คุณโยธินพร้อมกับบอกเขาไปว่าเอาใบมะยมใบนี้ไปไว้ที่หน้าอกของพ่อโยมนะแล้วบอกให้ทุกคนออกมาคุณโยธินเลยทำตามที่หลวงพ่อบอกเขาเดินตรงไปหาพ่อแล้วก็เอาใบมะยมวางไว้ที่หน้าอกจากตอนแรกที่พ่อดิ้นอยู่พ่อก็หยุดนิ่งแต่หัวพ่อยังคงสายไปสายมาแล้วก็ยังคงกรอกตาพยายามมองสิ่งที่อยู่รอบๆและเขาก็บอกให้ทุกคนออกมาจากนั้นหลวงตาก็เดินเข้าไปซึ่งในระหว่างนั้นทุกคนในบ้านที่อยู่หน้าประตูก็มองเห็นทั้งหมดว่าหลวงตาทำอะไรบ้างแต่ด้วยความที่อยู่ไกลเลยฟังไม่รู้เรื่องคุณโยธินเห็นว่าหลวงตาค่อยๆเดินไปที่ปลายเท้าของพ่อ
แล้วตอนนั้นเองพ่อที่นอนอยู่นิ่งๆบนพื้นก็แลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปากของตัวเองญาติทุกคนที่อยู่ตรงนั้นล้วนแต่เห็นเป็นตาเดียวกันหลวงตายืนพูดอะไรบางอย่างกับพ่อภายในบ้านจนเวลาผ่านไปเกือบ10 นาทีหลวงตาก็เดินออกมาจากบ้านแล้วก็เรียกคุณโยธินกับแม่ให้เข้าไปหาหลวงตาพูดกับพวกเขาว่ารู้ไหมคนที่นอนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่พ่อของโยมแล้วนะพอแม่ได้ยินแบบนั้นแม่ก็ร้องไห้ออกมาคุณโยธินเองก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ทั้งตกใจและเสียใจหลวงตาบอกว่าอยากให้พ่อโยมไปสบายไหมอยากให้พ่อไปสู่สุคติหรือเปล่าเดี๋ยวหลวงตาจะช่วยคุณโยธินเลยไปปรึกษาญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ด้วยกันว่าจะทำยังไงดีญาติคนอื่นๆก็บอกว่าให้แม่ตัดสินใจแต่สภาพแม่ตอนนี้คือแม่ร้องไห้หนักมากเหมือนคนจะเป็นลมให้ได้แม่เลยบอกให้คุณโยธินเป็นคนตัดสินใจไปเลยเขาเลยบอกกับหลวงตาไปว่าโอเคครับหลวงตาถ้าตรงนั้นไม่ใช่พ่อของผมแล้วผมก็อยากให้พ่อของผมไปสบายครับไม่อยากให้พ่อทรมานหลังจากนั้นหลวงตาก็เดินไปหาพ่อแล้วก็บอกให้คุณโยธินกับแม่ช่วยกันจับแขนจับขาคนละข้างระหว่างที่หลวงตายืนอยู่ที่ปลายเท้าพ่อหลวงตาก็เอื้อมมือไปล้วงอะไรบางอย่างที่อยู่ในย่ามเห็นเป็นเหมือนข้าวสารสีดำๆคล้ายกับข้าวที่ถูกเอาไปคั่วหลวงตาได้โปรยเม็ดข้าวไปที่บริเวณหัวของพ่อและตอนนั้นเองอยู่ๆพ่อของคุณโยธินก็ร้องไห้ออกมาระหว่างที่ร้องพ่อก็หันไปหาแม่แล้วก็พูดว่าพี่รักเธอนะก่อนจะหันกลับมาหาคุณโยธินแล้วก็พูดกับเขาว่าพ่อเจ็บเหลือเกินดูแลแม่ด้วยนะจากนั้นหลวงตาก็พูดกับพ่อไปว่าไปสบายนะโยมไปสู่สุคติไม่ต้องมีห่วงอะไรแล้วจากนั้นหลวงตาก็ล้วงเข้าไปในย่ามอีกครั้งแล้วสิ่งที่หลวงตาหยิบออกมาก็คือก้อนอะไรบางอย่างคล้ายกับแผ่นงาช้างเล็กๆประมาณ2 นิ้วลักษณะสีขาวโค้งหลวงตาเอาของชิ้นนั้นจิ้มไปที่หน้าผากของพ่อแล้วท่านก็สวดคาถาอะไรสักอย่างจากนั้นพ่อก็เสียไปตรงนั้นเลยทุกคนเห็นแบบนั้นต่างก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุดหลวงตาบอกว่าจัดงานศพนะเอาไว้แค่3 วันแล้วก็เผาหลังจากนั้นคุณโยธินก็จัดงานศพให้พ่อเรียบร้อยจนมาถึงวันเก็บกระดูกในวันนั้นหลวงตาก็เดินเข้ามาหาคุณโยธินพร้อมกับพูดว่าอยากรู้ไหมว่าพ่อโยมเป็นอะไรคุณโยธินได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าอยากรู้ครับหลวงตาแล้วท่านก็ถามว่าถ้ารู้แล้วโยมจะทำยังไงคุณโยธินเลยตอบไปว่าก็ไม่ทำอะไรครับหลวงตาแค่อยากรู้ว่าทำไมพ่อถึงเป็นแบบนี้พ่อตายแบบธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติกันแน่หลวงตาก็ถามย้ำมาอีกว่าโยมรับปากใช่ไหมว่าจะไม่ทำอะไรต่อหลังจากที่คุณโยธินรับปากหลวงตาก็บอกว่าพ่อของโยมโดนสั่งให้ตายนะเขาได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับตกใจหลวงตาเล่าให้ฟังว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะพ่อโยมเดินทางไปหาเขาเองก่อนหน้านี้พ่อของคุณโยธินมีอาการปวดท้องหนักมากๆลุงเอเลยแนะนำให้ไปรักษากับหมอธรรมท่านหนึ่งซึ่งเขาก็เดินทางไปกับแม่3 คนทั้ง3 คนเดินทางกันไปในจังหวัดหนึ่งที่ติดกับฝั่งเพื่อนบ้านหลังจากนั้นหมอธรรมก็เริ่มทำพิธีซึ่งไม่ใช่พิธีรักษาแต่เป็นพิธีกรรมสั่งให้ตายหลวงตาบอกว่าอาตมาขอเล่าแค่นี้แล้วโยมก็ไม่ต้องไปสารเรื่องต่อหลังจากนั้นคุณโยธินก็กลับมาที่บ้านด้วยความที่เขาเองก็ยังติดเรื่องนี้อยู่ในใจเลยเข้าไปถามเรื่องทั้งหมดกับแม่ของเขาแล้วแม่ก็บอกว่าพ่อได้ไปหาหมอธรรมมาจริงๆก่อนหน้านี้พ่อปวดท้องแล้วก็ไปหลายโรงพยาบาลแล้วก็ยังไม่หายพอไปหาหมอธรรมที่ลุงเอแนะนำให้ก็เหมือนจะเริ่มดีขึ้นแต่ก็กลับมาเป็นหนักอีก
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่ลุงเอต้องทำแบบนั้นก็เพราะเรื่องเงินที่ลุงเอได้ไปยืมพ่อเอาไว้จำนวนหนึ่งเลยจ้างหมอธรรมที่เขาเลี้ยงปอบเอาไว้ให้ช่วยมาทำวิธีเอาปอบมากินร่างกายพ่อจนเสียชีวิตแล้วหลังจากนั้น1 เดือนอยู่ๆเมียลุงเอก็เอาเงินที่ติดพ่อทั้งหมดมาให้แม่โดยไม่ทราบสาเหตุคุณโยธินเองก็งงๆเลยถามป้าไปว่าทำไมลุงเอถึงไม่เอามาคืนเองครับป้าแต่ป้าก็ได้แต่เงียบซึ่งคุณโยธินก็พยายามตามไปหาว่าลุงเอไปอยู่ที่ไหนพอสืบไปสืบมาปรากฏว่าตอนนี้ลุงเอบวชอยู่คุณโยธินก็ตามรอยไปที่วัดเลยแต่พอลุงเอเห็นหน้าคุณโยธินแกก็ได้แต่หลบหน้าพยายามหนีไม่ยอมคุยด้วยคุณโยธินเลยต้องเดินทางกลับแต่ระหว่างนั้นเขาก็ได้แวะเข้าไปไหว้หลวงตาพอไปถึงหลวงตาก็พูดขึ้นมาเลยว่าอาตมาบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปสานเรื่องนี้ต่อให้มันจบแค่นี้เถอะโยมพอได้ยินแบบนั้นคุณโยธินเลยไม่ไปรื้อฟื้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดอีกแล้วก็ใช้ชีวิตต่อโดยพยายามลืมเรื่องราวเหล่านี้ไปและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณโยธินได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ